สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวีนะครับสวัสดีน้องใบเฟิร์นครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สันเริ่มมาคือว่าหาเลยเมื่อกี้หาหลังกล้องด้วยไม่เอาคอนเทนต์ ขึ้นก่อนเราทำเดินขึ้นก่อนอ๋อลืมไปนะครับเอาโอเคครับเมื่อกี้จากคุยโม้อวดเราก็มาต่อที่รายการห้องวีนะครับวันนี้ห้องวีของเราเนี่ยจะหยิบท็อปปิกออกมาพูดกันพี่อาร์ตวันนี้ท็อปปิกคืออะไรวะวันนี้ท็อปปิกคือมุมมองความรักของคนที่เป็นแฟนกับนักกีฬา e-sport และความรักแบบต่างแดนเขาเรียกว่า long distance love อันเนี้ยน้องใบเฟิร์นอันเนี้ยคือเขาเรียกว่าคำที่ดูสวยงามไงแต่จริงคำจริงๆก็คืออยากเสือกกันแหละโอเคครับผม โอเคอ๋อเราใส่ใจนะโอเคซึ่งต้องรู้ตอนนี้น้องใบเฟิร์นทำอะไรอยู่บ้างจ๊ะตอนนี้เหรอคะก็เป็นฟุตบอลอินฟลูเอนเซอร์ค่ะส่วนใหญ่แล้วก็มีถ่ายแบบบ้างนิดหน่อยตามน้องใบเฟิร์นมาตลอดเลยเชียร์ลิเวอร์พูลใช่ไหมอ้าวพูดอย่างนี้ต่อยกันดีกว่าได้หรือเปล่าเชียร์แมนยูเชียร์แมนยูแต่ตอนไหนครับเชียร์มาตั้งแต่ประมาณ2014ค่ะใช่ทำไมถึงเลือกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายฟุตบอลนะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เฟิร์นก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบพวกไลฟ์สไตล์ปกติอะไรเงี้ยแล้วเฟิร์นก็รู้สึกว่าช่วงนี้มันแบบยุคเกิดใหม่มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเฟิร์นคิดว่าพอเรามีความรู้ด้านฟุตบอลแล้วก็ทำด้านฟุตบอลอะไรเงี้ยเฟิร์นว่ามันอยู่คงไปมากกว่าถ้าแบบวันหนึ่งเราอายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราขายแบบหน้าตาขายไลฟ์สไตล์เราไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ยังขายความรู้เรื่องบอลได้ต่อโอเคครับนั่นคือที่มาที่ไปนะของน้องใบเฟิร์นปัจจุบันเนี่ยเชียร์แมนยูแล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฟุตบอลด้วยใช่แล้วก็งานอื่นด้วยแหละเอาจริงอินฟลูเอนเซอร์แบบเขาว่าครอบคลุมปังมาเลยเราเปลี่ยนสายมาจากอินฟลูเอนเซอร์สวยๆมามีแบบฟุตบอลบวกสวยทีนี้ก็ดังบางๆไปเลยเอาจริงไม่ตอนที่เจอกันแบบเราก็เจอตามงานแต่ไม่ได้พูดคุยกับน้องใบเฟิร์นเท่าไหร่เพราะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ร่วมรายการด้วยกันแล้วพูดคุยกันนะเอาจริงอยู่ใกล้ๆแม่งสวยว่ะจริงสวยได้อยู่ใกล้ๆนะครับผมสวยตั้งแต่อยู่ไกลๆคราวนี้พอมานั่งสัมภาษณ์ใกล้คุณโลกทีนี้เจสันมีตัวเลยเขาผมเอาไปก่อน1 ตับเดี๋ยวก่อนจะเข้าหัวเรื่องกันไปนะเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมกันก่อนครับว่าวันนี้เนี่ยครับก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะฮะทุกๆ10 เจมนะครับก็จะมีลุ้นนะฮะเป็นเขาเรียกว่าของรางวัลนะครับผมนี่ฮะเป็นสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมทั้งผ้าพันคอนะฮะที่ไม่รู้จะไปพันตอนไหนนะครับผมกับอากาศประเทศไทยตอนนี้และหมวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมที่สำคัญนะวันนี้เรามีสปอนเซอร์ด้วยนะฮะก็คือจอฮะ AOC Gaming นะครับผมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราแจกกันตรงนี้เลยนะครับก็คือเป็นจอจากทางสปอนเซอร์วันนี้ฮะ180เฮิร์ตซ์เป็นจอเกมมิ่งนะฮะถูกต้องครับนะครับอ่ะทุก10 เจมนะนี่มาแล้วเนี่ย10 เจมนะครับจ้าโอเคครับวันนี้เราพูดคุยอย่างที่บอกเนอะว่ามุมมองความรักนะครับกับคนคือต้องบอกก่อนปกติเรารักกันแบบคนทั่วไปคนทำงานหรือวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็มีปัญหาเรื่องความรักกันทุกคู่อยู่แล้วเนอะแล้วแต่ว่าเราจะแก้ไขมันอย่างไรแต่ว่าการที่เป็นมีความรักเกี่ยวกับนักกีฬา e-sport เนี่ยอย่างแรกเลยที่เราต้องเจอคือเรื่องของเวลาแน่ๆเพราะว่าเขาจะต้องซ้อมแบบ full time เข้มข้นมากๆเผลอๆจะคล้ายกับนักกีฬาฟุตบอลไหมน้องใบเฟิร์นว่าคล้ายกับนักกีฬาฟุตบอลไหมเฟิร์นว่าก็คล้ายขำอะไรครับมาเร็วมึงขำอะไรอ่ะมึงขำอะไรก็อยากรู้เฉยแล้วใบเฟิร์นแม่งสายชกด้วยแม่งเหลือตามึงไม่หันไปเลยขำอะไรพี่ขำอะไรอ่ะเดี๋ยวรอเลยไม่เพราะว่าเขาทำสายฟุตบอลไงผมก็อยากรู้มันน่าจะคล้ายกันเพราะว่าแม่งซ้อมหนักอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูว่าซ้อมหนักแต่ว่าหนูว่านักบอลน่าจะมีเวลาแบบหนูว่าฟรีสไตล์น่าจะน้อยกว่านะเพราะว่าเขาซ้อมเช้าเย็นนะพี่รู้นะคะเพราะว่ามันแบบว่ะเหมือนมันมีแบบเช้าก็เป็นแบบยิมเป็นฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเป็นโปรแกรมของเขาตอนเที่ยงมันก็จะมีกราฟว่างแค่แบบช่วงเที่ยงเพราะเดี๋ยว4-5 โมงก็ต้องซ้อมอีกแล้วอะไรก็ใช่ว่ะเพราะในสปอร์ตอย่างน้อยช่วงเช้าเนี่ยมันก็ยังว่างอยู่จะซ้อมก็คือช่วงอย่างเมื่อกี้เจสันบอกบ่ายโมงแล้วพอถึง2 ทุ่มปุ๊บก็ยังมีแกลบนิดนึงใช่ครับแต่พอนักกีฬาจริงๆแล้วกันมันก็ต้องมีทั้งเช้าทั้งเย็นใช่ค่ะนะครับเขาประมาณ1แสดงว่านักกีฬาสปอร์ตเขาดูเบากว่านิดแล้วกันนิดนึงโอเคแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาเนอะพี่อาร์ตความรักคุณบอกว่าคุณเป็นคนแรกเลยที่พูดกับผมสมัยที่เราคบกันแรกๆใน10 ปีแล้วว่าคือไม่ว่าอะไรก็ตามคุณจะเลือกแฟนที่แม่งอยู่ใกล้กันคือถ้าแม่งไกลกันคุณเลิกดีกว่าคุณอันนี้อย่างนี้มาเลยท่านนั้นมึงพูดไม่ใช่ผมมึงพูดถ้ามันจะต้องห่างกันเนี่ยมึงพูดมันรักษาไว้ยากเหมือนกันนี่ไม่มึงอันนี้มึงเอาหล่อมึงเอาพูดตอนพูดกูดิบอกพี่บูถ้ากูมีแฟนแบบโหอยู่เมืองนอกอยู่ต่างจังหวัดนะกูไม่เอากูเลือกไม่คบดีกว่าก็นั้นเป็นทิศทางผมไงเพราะอะไรล่ะในความคิดคุณเพราะว่ามันดูแลกันยากนะครับแล้วก็รวมไปถึงแบบว่าพูดถึงเนี่ยนะครับไม่มึงพูดอ่ะกูอยากรู้สาเหตุไงไม่อยากไปใส่ดีเทลเยอะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีคือผมอาจจะเป็นคนที่ติดแบบสกินชิพติดการดูแลติดการดีไซน์ก็อยากเจอแต่ถ้ามันจะต้องไกลกันเนี่ยมันจะต้องตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าแบบโอเคเราก็คุณเลือกแบบนี้แหละต่อใช่ประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้คือเขาเจอทางไกลมาเลยไง
นะฮะ ครับกูจะเริ่มยังไงกูว่าเขินเอาผมถ้าพูดถึงแบบทั่วๆไปก่อนเนอะเอาแบบสเปคของใบเฟิร์นจริง ครับ สเปคใบเฟิร์นคือแบบไหนอะ โอ้โห เรามีตั้งสเปคไว้ไหมดีกว่า มีคนเคยสัมภาษณ์ก่อนนั้นเนี่ย ตายไปแล้วใช่ไหม ช่วงไม่ใช่ ขนลุกเลย หมายถึงว่าช่วงก่อนที่จะเปิดอ่ะ เออ แล้วแบบมันตรงกันข้ามหมดเลย แล้วก็มี FC อะไปเอามา หรอ แล้วก็เอามาลงว่าแบบเอ๊ะ ไหน นี่ บอก ไม่ใช่ ว่าไม่ใช่ เลย สเปคเราจริงๆคือไง เออ หนูชอบคนไทย อ๋อผมเคยได้ยินคอนเทนต์นี้ คนไทยผิวเข้ม คุณเป็นเดอะสยาม ไม่ชอบหน้าไทยๆ คุณเป็นเดอะสยาม เข้ม คุณเป็นเดอะสยามแล้วมีคอนเทนต์นึงอ่ะมาถามคุณเรื่องนี้ว่าสเปคคนไทยอ่ะ ใช่ คำตอบแรกเลยต้องเป็นคนไทย ใช่ เป็นหน้าไทย หน้าไทยหนูชอบหน้าไทยผิวเข้มอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบยกตัวอย่างดาราท่านหนึ่งมีไหมที่แบบเห็นภาพ หนูชอบก๊อตจิรายุ โอเคออฟ ฟั ฟิ ง ศ บุ บู พเพ มี สันนิวาสด้วยหล่อๆเลย ประมาณนั้น เข้ม ใช่ อันนี้คือสเปคจริง ใช่ ๆ ไม่เหมือนหน้า จริงเพราะว่าถ้านักบอลอย่างเงี้ยหนูชอบแบบลามีนามาเนย์มาร์ เด็กใต้นะเด็กใต้ เด็กใต้รักจริง เราเรียนกันมา รักจริงอะ โอเคก็อย่างที่บอกแล้วนั่นคือสเปคเนาะแต่ว่าเฮ้ยตอนนี้มันมาเป็นอย่างนี้ว่านะพี่อาร์ต แต่มันก็แล้วลมมันพัดพา พัดมานะไม่ไปเฟิร์นมองทางนู้นเป็นหลักดีกว่า โอเคก็พี่ถามหนูก็คุยกับพี่ ไปว่าปล่อยพี่ลอยๆไปเลยเสียงพี่เข้าหูทำไมมันโลกๆวะไอ้เนี่ยชั่ว เป็ โม น ง อย่าง นี้ นั้นเรา น้องเขาใส่ใจคนถาม ครับผมพี่อาร์ตมึงถามบ้างดิ นะฮะ ไม่กล้าหันไปมองเลยทีนี้ มึงไปทางนู้นสิ เรื่องไปที่เรื่องสเปคแล้วจริงๆคนเรามันสามารถตั้งสเปคได้แต่บางทีเขาเรียกว่าจังหวะจากโค้งของชีวิตเข้ามาให้ได้รู้จักคุ้นเคยกับใครมันก็ต้องเปิดใจต้องถามว่านะฮะสถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สถานะหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้าง ไม่รู้อ่ะมึงไม่รู้เหรอ เฮ้ยนี่ผมแบบใสๆเลย ก็มีหวานใจมีแฟนค่ะเป็นอะไรล่ะอะไรครับเนี่ย ใบเฟิร์นแล้วผมถามถึงมุมมองความรักของใบเฟิร์นได้ไหมก่อนหน้านี้อ่ะ พี่สบตาหนูเลยพี่รู้ มุมมองว่าความรักของใบเฟิร์นที่ผ่านมามองเป็นยังไง นิยามมันได้ไหม นิยามความรักของ ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ก็มองเป็นความแบบให้มันเป็นความสบายใจอะพี่ เพราะว่าในชีวิตหนูมันมีเรื่องแบบเหนื่อยเรื่องเครียดเยอะมากๆอะไรเงี้ยหนูก็อยากให้แบบความรักของหนูเป็นความสบายใจของหนู มันเป็นลักษณะการซัพพอร์ตซึ่งกันและกัน ใช่เรื่องแบบซัพพอร์ตกันแล้วก็ความเข้าใจในการด้านการทำงานด้วย เพราะว่าอย่างที่รู้ก็คือหนูทำงานฟุตบอลเนาะส่วนใหญ่แบบคนเพื่อนร่วมงานเงี้ยก็จะเป็นผู้ชายทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยค่ะ ใช่เพื่อนเราก็เถื่อนๆกันเจ๊ดำเนี่ย คน โอ้ย ที่ ตัวนี้ตัวเถื่อนตัวนี้ใส่ไม่ดีแบบไอ้กุ๊กโอ้โหแค่หน้าลอยมากูก็เหนื่อยแทนละ แต่อย่างที่เฟิร์นบอกว่ามันต้องซัพพอร์ตซึ่งกันและกันทั้งในมุมของความรักการเราจะใส่แล้วรวมไปถึงการใจกว้างด้วยนะบางทีเราต้องทำงานร่วมกับพี่ๆผู้ชายหลายท่านเนี่ยบางทีจะมานั่งหึงหูหรือว่านั่งทำให้เราประสาทแดกมากขึ้นเนี่ยมันก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกัน นี่โอ้โห ถามได้ไหมน้องเฟิร์นอายุ ได้ เท่าไหร่ครับ 24ค่ะ อายุน้อยจังวะ ยังเด็กกว่าที่ผมคิดไว้เหมือนกัน อ้าว ไม่ใช่ อ้าว หน้าแก่ ไม่ดูจากคำตอบอ่ะผม ไม่เราเจอหน้าน้องใบเฟิร์นมานานผมคิดว่าแบบเหมือนเจสันนั้นเราเจอตั้งแต่แบบอายุ13อ่ะแล้วพอเป็นแชมป์เราอายุแบบ ทำงานมา เคย นา ตั้ น งแต่20 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยน้องใบเฟิร์นเนี่ยครับผม มึงให้เขาทำงานได้4 ขวบเลย 4 ขวบ แสดงเขาไม่เป็นเซน ไม่ เตอ เห็น ร์ แต่ เขา เขา อ อ อก ยู่ เล ทุกวั ย น ไอ้สัส มีแหวนแต่เด็กนะ นั่นก็คือแบบอายุ24เว้ยก็ แต่การตอบเขาเอาจริงๆแบบดูเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะเจอคนเยอะเจอรุ่นพี่เยอะทำให้รู้สึกว่ามีมุมมองความรักที่มันดูโตไง เคยเจอผู้ชายที่คิดว่าตัวเองไม่ชอบที่สุดต้องเป็นแบบประมาณไหนแบบขี้หึงเอาแต่ใจไม่ชอบแบบไหนที่สุดในความคิด ไม่ชอบคนไม่ทำงานค่ะ อุ้ยโอ้โหชัดเลย ไม่ชอบคนขี้เกียจ อู้ชัดเลย ชัดว่า ชัดว่ากูก็ขยันเหมือนกันเล่น เอาง่ายแต่มันก็ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกั ใช่ คนที่ไม่ทำงานคนที่แบบอยู่เป็นวันนึงอ่ะ หนูด้วยความที่หนูเป็นคนที่แบบเหมือนพรุ่งนี้จะทำอะไรหนูแบบวางไว้หมดเลย ว่าแบบตัวเองจะทำอะไรบ้างมีงานถ้าไม่มีงานทำอะไรอะไรเงี้ยหนูไม่ชอบคนที่แบบตื่นมาแล้วแบบลอยอะว่าแบบทำอะไรไม่รู้อะไรเงี้ย ไม่มีเป้าหมาย ตื่นสายมันก็แบบไม่เท่าไหร่แต่คือแบบแค่แบบรู้ว่าพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรอ่ะคุณวางแบบแผนตัวเองไว้แบบไหนบ้างอะไรเงี้ย จัดการตารางชีวิตตัวเองไว้หมดเลย ใช่ ยิ่งงามจังนะฮะ ครับพี่อาร์ตนะครับเข้าเรื่องดีกว่าวะ มาดีกว่า เรื่องที่เราอยากเสือกและอยากรู้นะครับท่านผู้ชม นะฮะ
มึงรู้จักเจสันได้ไงเฟิร์นมันยังไงมันคนละสายคนละทางคนละด้านเลยนะเว้ย มาเจอกัน เอาแบบเริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มเลยอ่ะหนูอ่ะดูแข่งวาโลบ้างหนูเล่นวาโลใช่แล้วเมื่อก่อนก็สตรีมวาโลเยอะช่วงโควิดอ่ะพี่ใช่แล้วก็หนูมี FC คนนึงที่แบบเหมือนเข้ามาคุยด้วยเป็นพี่ผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็แบบตามเชียร์แล้วหนูอ่ะเป็นคนที่แบบชอบสนิทกับ FC มากอ่ะแบบคุยกันไปเที่ยวด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเหมือนเขาก็ดูแล้วเขาก็เชียร์เป๊ปแล้วหนูก็ดูเป๊ปแล้วหนูเป็นแฟนคลับพี่เอกกับพี่ก้าแล้วช่วงที่พี่ก้าย้ายไปเป๊ปหนูก็เลยดูเป๊ปเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนหนูก็สตรีมแล้วแบบ หนูก็สตรีมแล้วเวลาเป๊ปมีแข่งอะไรเงี้ยหนูก็จะแท็กไปแบบแท็กหาทุกคนอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เหมือนน้องก็จะแบบเหมือนแวะเข้ามาในไลฟ์ในสตรีมบ้างอะไรเงี้ยว่าสวัสดีครับอะไรเงี้ยคือเป๊ปเนี่ยคือเป๊ปกัวร์ดิโอล่าไม่ใช่โอ้ยชื่อย่อน้องก็มีแบบแวะมาในสตรีมบ้างแบบสวัสดีครับพี่เฟิร์นอะไรเงี้ยแล้วหนูก็จะแบบสวัสดีครับพี่ก้าอยู่ไหม พี่ก้าทำอะไรอยู่ เข้าคอนเซ็ปต์ไปอาร์ตเลยฮะไม่ทักรักไม่เกิดพี่อาร์ตเพื่อนผมนี่มีแค่2อย่างนะไม่เฟิร์นไม่ทักรักไม่เกิดกับไม่ไล่ไม่เลิกก็คือหน้าตานั่นเองนะฮะก็นี่คือจุดเริ่มต้นที่เหมือนแบบเราไปเชียร์เริ่มจากจุดที่แฟนคลับก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ไปเชียร์แล้วก็มีน้องแวะเข้ามาบ้างใช่แล้วก็เหมือนแบบหลังจากนั้นก็หนูก็เริ่มไล่ฟอร์สมาชิกในเป๊ปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเหมือนน้องฟอร์อยู่แล้วแต่ว่าไม่น่าจะเห็นจากแบบเวลาหนูแท็กพี่ก้ามั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบฟอร์กลับไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็เลยมีรีพายบ้างแต่ก็แบบไม่ได้คุยอะไรรีพายนี่มันเป็นหลายคู่แล้วนะการรีพายก็ไม่ทักแล้วคุยแต่นานนะตั้งแต่2022อ่ะอ๋อเหรอคือตอนนั้นคือตั้งแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่2022ใช่เย็ดเป็ด3 ปีอ่ะนะครับแล้วหลังจากนั้นล่ะเราก็เกิดการเขาเรียกอะไรกันรู้จักกันในแค่มุมนี้เฉยๆมุมที่เราสตรีมเชียร์แล้วเขาเข้ามาแล้วก็แท็กสตอรี่กันใช่แล้วมันไปอีพัดอีผุยลงอีหลุมกันตรงไหนลูกเอ้ยก็ไปคือจริงๆหนูจะชอบทักน้องไปเพราะหนูไปเกาหลีบ่อยเพราะหนูทำงานกับ FC ออนไลน์แล้วมันจะเป็นแบบได้ไปเกาหลีแล้วก็มีแบบไปรีวิวที่นู่นบ้างอะไรเงี้ยหนูก็จะถามว่าช่วงเนี้ยมันมีแข่งหรือเปล่าเพราะว่าหนูไม่ได้ดูแข่งแบบจริงจังมากเราใสๆเลยดูแค่ว่างไหมช่วงนี้มีแข่งหรือเปล่าในช่วงที่เราไปเกาหลีคือจะไปดูแข่งใช่คือจะไปดูแข่งมีแข่งไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบน้องก็จะบอกซัมติงเราไม่ทักเราอันลงอันเล็กเนี่ยไม่ทักเลยเหรอทำไมเราไปทักทางเจสันก็คนอื่นเขาไม่คุยหมายถึงว่าคนอื่นเขาไม่ได้แบบว่ารีพายหรือว่าตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นเจสันเขาใส่ใจถูกไหมเลิกรีบมาคุยสิไงต่อใช่แล้วก็เหมือนแบบมันไม่มีเลยแล้วก็มีเนี่ยล่าสุดที่ไปเหมือนหนูถามน้องบอกว่าไม่มีไปกับ FC ออนไลน์ใช่ไหมเจดำใช่หนูก็เลยหนูก็เลยบอกไม่เป็นไรเลยแต่ตอนที่หนูไปอ่ะน้องอ่ะมีแข่งหนูก็เลยบอกว่าเสียดายตอนแรกเห็นบอกว่าไม่มีอะไรเงี้ยน้องบอกว่าตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็บอกว่าถ้าแบบมาพรุ่งนี้ได้หรือว่าวันชิงอ่ะแบบเอาตั๋วให้ได้อะไรเงี้ยแล้วหนูก็บอกว่าพรุ่งนี้ไปไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้หนูยังต้องทำงานอยู่แต่ไอ้วันชิงอ่ะถ้าน้องได้เข้าชิงอ่ะไปได้ผมถามจริงไหมเฟิร์นในที่เล่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้คิดอะไรกันเลยถูกไหมใช่แค่เป็นแค่เรื่องการพูดคุยพูดคุยกันเราชื่นชมทีมนี้แล้วก็ผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทักไปคุยเรื่องมีแข่งไม่มีแข่งจะไปดูจริงๆอยากไปดูเป๊ปแข่งแบบไปดูแบบให้เห็นลิงซ้ายแบบในสนามเพราะว่าตอนมาสเตอร์แบงคอกมันไม่ได้ดูว่าทำไมไม่ได้ดูพี่อาร์ตมาสเตอร์แบงคอกเป๊ปเล็กเป๊ปมึงไม่มาเหรอเนี่ยมึงพูดดิมึงโดนด่าทั้งประเทศก็เขาพลาดไปนิดเดียวเขาเก็บแผนเขาไม่มาสเตอร์แบงคอกเพราะว่าเขาจะไปเป็นแชมป์ที่มาสเตอร์โตลอนโตหนูช่วยพี่ละมันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างงั้นเขาเรียกว่าแพ้เพื่อเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อโอ้ยเฮียเอาหล่อไอ้สัสนะครับผมพูดยังไงมันพูดโดนอยู่ดีหนูช่วยพี่แล้วโอเคแล้วพอสุดท้ายเราในแมตช์นั้นเราได้ไปดูไหมครับหลังจากการไปทำงานที่คุยน้องไม่เข้าชิงไอ้สัสไม่ได้ไปดูอุปสรรคเยอะเหี้ยใช่น้องไม่ได้เข้าชิงก็เลยไม่ได้ไปดูน้องก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมางาน FC ออนไลน์ก็เลยน้องก็เลยมาดูงานที่งาน FC ออนไลน์ก็เลยเห็นในคลิปเจดามที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้มีใจแหละอยากถามไอ้เจสันเลยว่ามึงมาทำไมมึงเล่น FC ออนไลน์หรือเปล่าหรืออะไรมันอยากเล่นหรือเปล่าอยากเป็นโปรเพลเยอร์ก็คือมาดูกันไม่อันนี้ใบเฟิร์นเขามาแบบเซอร์ไพรส์เลยหรือว่ามีการบอกกันมาก่อนว่าจะมา
ไม่ก็หนูก็บอกว่าแบบอ๋องั้นก็โอ้โหเสียดายไม่ได้ไปดูแล้วอะไรเงี้ยน้องบอกว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมางาน FC ออนไลน์ก็ได้อะไรเงี้ย โอเค แต่ก็บอกว่าเดี๋ยวน้องจริงกับแม่น้องจริงมาด้วย เพราะว่ามันจัดที่ลอตเต้อะค่ะพี่แล้วมันมีลอตเต้เวิลด์ก็เหมือนพอดู FC ออนไลน์เสร็จน้องก็ไปลอตเต้เวิลด์กับน้องจริงต่อใช่ อันนั้นคือครั้งแรกที่เราได้เจอกันเลยถูกไหมครับ ใช่ ตัวเป็น ค่ะ เป็นนะ ใช่ตัวเป็นเมน ปิ๊งเลยนะครับปิ๊งเลยครับปิ๊งปังอะไรไหม มัน ก็ยัง ก็ยัง ก็อย่างก็เป็นการเจอครั้งแรก ก็ยังเก่งในฐานะแฟนคลับอยู่ ใช่เข้าใจได้ ใช่ มันเหมือนเราเจอนักบอลคนหนึงอะนะ มันถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนเจอนักบอล ใช่ นะ ใช่ เหมือนเชียร์แมนยูแล้วแบบ แบบโอนาน่ายืน ใช่เพราะใบเฟิร์นก็จะมีคลิป ไม่นะ เพราะใบเฟิร์นก็จะมีคลิปที่แบบว่าไปเจอนักบอลบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นนักบอลไทยทีมสโมสรไทยหรือทีมชาติไทยเนาะก็เคยติดตามเคยเห็นอยู่เหมือนกันก็จะเป็นฟิลเดียวกัน อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของการรู้จักเจสันนะครับ ครับ ก็เริ่มจากการที่เล่น Valorant ในช่วงโควิดแล้วก็มีแฟนคลับของตัวน้องใบเฟิร์นเองเนี่ยแล้วก็ตามเชียร์ ใช่ นะครับแล้วก็มีการแท็กสตอรี่กันนะครับแล้วก็ไปเจอกันครั้งแรกที่ประเทศเกาหลีใต้ที่น้องใบเฟิร์นไปทำงาน FC ออนไลน์ ใช่ค่ะ นะครับโอเคฮะแล้ววันนั้นเนี่ยเจอกันที่สตูดิโอแล้วมีการไปไหนกันต่อไหมในละแวกนั้นกินข้าวกันไหมหรือว่าอะไรไง ไม่ได้ไป ไม่มีเดท ค่ะ เลยคือเจอครั้งเดียวเลย เจอครั้งเดียว ทักทายกัน ใช่ แล้วก็จบ แล้วก็แยก ย้า ใช่ ยอุ้ยแล้วมันยังไงต่อนะทีนี้ ก็มาเจอกันแค่นี้เนี่ย แค่นี้ แล้วมีการคุยกันต่อไหมครับหลังจากนั้น ก็คุยเหมือนก็แบบมันก็เป็นสนทนาที่ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ อ่า ใช่เพราะว่าหนูอะไปเมียงดงต่ออะไรเงี้ยก็เหมือนแค่คุยกันหลังจากนั้นว่าแบบไปเมียงดงถึงเมียงดงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็คุยมาเรื่อยๆ โอ้ย ใช่ น้องใบเฟิร์นถึงเมงดงเราถึงเมงดงไหมตอนไปเกาหลี เราถึงเหมือนกัน ถึงไหมเราถึงเมงดงไหม ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ตรงรถไฟฟ้าเมงดงมันถึงไหมวันนั้นที่ผมไปส่ง ไม่ถึงครับผม ไม่ถึงนะ มีอุปสรรคเยอะเลย แม่คุยไม่รู้เรื่อง แปลก มันคุยไม่รู้เรื่องเนาะ จะซื้อของเลยซื้อของซื้อไม่ได้ ประมาณนั้นก็มีการเหมือนแบบว่ามีเรื่องของการพูดคุยกันต่อหลังจาก ๆ นั้น ใช่ ครับ ใช่ แล้วผมเข้าเรื่องเลยดีกว่า เออ ใครจีบใครก่อน ใคร เป็นเรื่องจุดเริ่มต้นมาได้ยังไงใน มัน เมื่อ มีคำถามเยอะมากหนูไม่รู้ว่าพี่ คุณกำลังบอกว่า ไม่มัน มันเกิดจากความสัมพันธ์จากการพูดคุยนี้แล้วมันรู้สึก ใช่ ดี มันก็ ขึ้น คุ เลย ยเหรอ เหมือนมันก็คุยมาเรื่อยๆเลยอะ แชทมันมีสีชมพูมาก่อนหรือเปล่าปกติ มันก็ไม่ได้แบบนั้นหมายถึงว่าแบบมันก็คุย เข้าใจ คุยกันว่าแบบวันนี้ไปนี่ทำนู่นทำนั่นอะไรอย่างเงี้ย อัปเดตซึ่งกันและกัน ใช่มันไม่ได้มีแบบว่า มั มัน ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันจีบเธอนะอย่างงี้ เอ ไม่มี อมันไม่ได้ จริ มี งเหรอ แบบ เป็น นั้น การอัปเดตอย่างนี้ด้วยนะเลย ใช่ เหรอ เป็นการอัปเดตธรรมดา แล้วมันไปคลิกมันไปสปาร์กกันยังไง เหมือนพอ อะ คุยหลังจากนั้นก็คุยยาวมาเลยอ่ะ อ๋อจากที่บางทีแค่การแข่งการทักกัน ใช่แค่ เป็นบางครั้ง ใช่ มันก็พอเจอกันรอบนั้นก็คุยยาวมาเลยไม่ได้แบบหายไปอะ ลักษณะคำการคุยกันคือกินข้าวหรือยัง อืม แข่งไหมเครียดหรือเปล่า ใช่ จะเป็นเวนี้ใช่ไหม ใช่เป็นแบบนั้น ก็จะดูเหมือนดูรีแลกซ์ขึ้นกว่าการที่ทักกันตอนต้นเพราะตอนต้นจะเป็นเรื่องของการมีแข่งหรือเปล่ามีอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้ก็มีเรื่องของการถาม อืม ถามลึกขึ้น ใช่ มากขึ้น มันเป็นเรื่องของการ ใช่ อัปเดตชีวิตประจำวันของกันและกันอะตื่นนอนกินข้าวแข่งอะทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมอยากรู้มากเลยอ่ะ อืม เมื่อกี้นั่งอยู่ในรายการมันเขินมากเลย วันที่เจอกันที่สตูดิโอที่ FC ออนไลน์อ่ะฟีลลิ่งมันประมาณไหนวะใบเฟิร์น น้องก็ไม่ได้ดูเขินนะ ก็ไม่ได้คิดอะไรอะ น้อง แต่ตอนนี้มึงดูเขินนะ น้องเข้ามาก็แบบปกติ ปกติ นิ่งๆ นิ่งๆนะ นิ่งๆนิ่งๆ คุณ นิ่งๆเลย เจอกันปั้งเนี่ยใบเฟิร์นทักเขาเลย ใช่เพราะหนูต้องเดินไปรับเข้าใช่ อ๋อแล้วเจสันนิ่งๆนะ นิ่ง ไม่ถามคำตอบคำไหม ๆก็อืม ประมาณนั้น มันจะเป็นทรายเนี้ยไอเจสันอ่ะ ก็คุยกันประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ใช่ แต่ว่าเจสันวิจัยตั้งแต่แรก คุยกับมันเลย เราไป เดินนอกต้องไปถามมันดีกว่าแหมเมื่อกี้ทำวางเข้มด้วย นะครับเอาโอเคนั่นก็คือเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์มันก็เขาเรียกว่ามีมากขึ้นแล้วกัน อืม มากกว่าตอนที่แรกๆที่เอาแค่แบบดูแค่เชียร์ ใช่ใช่ นะครับคราวนี้เราก็เป็นอย่างนี้อยู่นานไหมพูดคุยอย่างนี้กันอยู่นานไหมครับสักกี่เดือนหรือว่ายังไง น่าจะประมาณเดือนนิดไม่ถึงเดือนมั้งคะพี่ประมาณ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยใช่ แล้วความประทับใจมันเกิดขึ้นตรงไหนอะครับใบเฟิร์น ความประทับใจของหนูเหรอ ใช่ ของ ครับ เราอะ ก็ตอนช่วงแรกๆที่คุยมันก็แค่แบบว่าคุยเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าช่วงหลังๆมาน่าจะเป็นช่วงแบบก่อนไปโตรอนโตก็แบบเหมือนน้องก็ถามน้องชอบถามว่าแบบกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าปกติที่ไทยใช้แอปอะไรสั่งข้าวอะไรอย่างเงี้ย อย่าบอกนะ ใช่ก็แบบว่า มันสั่งให้เหรอ ก็จะตอนเช้าตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษทีไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ก็จะมีตอนเช้า ใส่ใจมาก ก็ตื่นมา ใส่ใจ ก็จะมี เว้ย ข้าวใช่มีข้าวอยู่ ครับ หน้าบ้านอะไรเงี้ย เป็นมุมที่น่ารักมากเหมือนกันนะ ใช่ก็แบบเวลาสมมติว่าออกไปข้างนอกเนี่ยช่วงนี้มันฝนตกใช่ปะ อืม แล้วพยากรณ์ไทยมันไม่ เออ มันไม่ เออ มันไม่ตรง ไม่ชัวร์ อะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบเหมือนบอกว่าเนี่ยฝนตกอีกแล้วอะไรเงี้ยกลับมาก็แบบมีร่ม สั่งร่มจากร้านแมนมา สั่งร่มมาให้ก็คือเป็นร่มโค้งอะนะร่มใหญ่ มันได้หนังเลยมันหนังเลยหนังก็ไม่ได้หนังเลยเจสัน ๆโอ้โหใส่ใจมากนะ เฮ้ยมันเฟี้ยวว่ะ ซูซานโตสเต็ปเขาบอก สุสาน มันมีความน่ารักตรงนี้ ใช่ใช่ เอ้ยเฮ้ยมันนึกภาพไม่ออกมันนึกภาพไม่ออก น่ารักมากน่ารักมากครับ โอเคก็เราก็เอาจริงๆถ้าพูดตรงๆกับใบเฟิร์นเราก็รู้สัญญาแล้วแหละว่าน้องน่าจะรู้สึกดีกับเราใช่ไหม ก็ เพราะว่ามันมีเรื่องแบบนี้มาให้บ้างใครจะ ก็ ไป ใส่ ทำ ใจ ให้ อ่ะ ก็ เออ ก็ถ้าเป็นช่วงตอนนั้น ตอนนั้ ก็ นอะ ใช่ ก็เริ่มพอรู้ละ ใช่ใช่ แล้วมันไปเดินยังไงต่อพี่อาร์ตเป็นมึงเดินยังไงต่อวะ ก็บินมาหาเลย ไม่เอาไอ้เหี้ยไปพูดถึงตัวเองซะแล้ว มีการสั่งอาหารให้กันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็อยู่คนละที่อยู่คนละประเทศด้วยซ้ำ อืม วันนั้นเฟิร์นสตรีมอยู่แล้วข้าวมาส่งเจสั่งเข้า Discord แล้วบอกว่าข้าวมาส่งแล้ว จริงเหรอเหลือจะเชื่อก ลางสตรีมมาท่านผู้ชมว่าแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราอยากกินอะไรหรือเขาสุ่มเลยแรนดอม เขาสุ่มค่ะ กล่อง เฮ้ย สุ่ม ทำจริง ใช่ไหม ใช่ถูก แล้วจำได้ไหมเมนูแรกคืออะไรจำได้ปะพอจำได้ไหมหรือมันสั่งอะไรเป็นชอบสั่งอะไร ไม่ชอบสั่งอะไรสั่งแบบไม่ซ้ำกันสักวันอ่ะ แต่ว่า แล้ว ต้ จะ องคิด ถาม นะเว้ย แล้วจะถามทีหลังว่าแบบ ชอบ อัน ไหม นี้ชอบหรือเปล่าถ้าแบบไม่ชอบ ก็จะจำไว้ จะไม่สั่งให้ เชี่ย ไอ้เฮียอินดีเทลว่ะนะ การสั่งของที่ ถ้า ไม่ จำไม่ ซ้ำ ผิด กั น่าน จะผัดไข่เค็มอะไรสักอย่าง อ๋อเหรอ ม อันนี้ผมถามแซงว่าเอาผมพูดตรงนะสมมติถ้าผมไม่ใช่คนไทยแล้วผมต้องสั่งมาจีบใบเฟิร์นเงี้ยผมคงเลือกอะไรง่ายๆที่เป็นจังฟู้ด เนื่องว่าเพราะมันเป็นแบรนด์ที่มันอยู่ทั่วโลกฟาสต์ฟู้ดหรืออะไรเงี้ย McDonald's ที่แบบ KFC ที่มันแบบเฮ้ยง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมมันเป็นอาหารตามสั่งเลยเหรอ ใช่เป็นตามสั่ง แล้วหนูบางอันก็ไม่เคยกินอย่างผัดไข่เค็มอันเนี้ยหนูก็ไม่เคยกินต้องถามรู้จักไว้หนูบอกว่าบอกคนไทยเนี่ย เชี่ย มันชอบถามหนูว่าหนูเป็นคนไทยปะเนี่ยแล้ว อ๋อ แล้วบางทีอ่ะหนูก็ไม่รู้จริงๆเนอะ ไม่ค่อยได้กิน เป็นคนไทยไม่ได้แปลว่าต้องกินเป็นทุกอย่าง ไม่ได้จำเป็นต้องรู้ทุกศัพท์อ่ะพี่รู้จักหล่อมๆปะ ไม่รู้จัก หลอมมันมาจากไอ้บอย อ๋อหลอมโอเคหลอม หลอม มันเลยเจสันมันพูดว่าหลอมมา มันพูดกับหนูหล่อมๆ ไอสัตว์แก๊งกูล้วนๆเลยคือมันเป็นศัพท์พวกผ แล้ว ม หนูถามว่าอะไรวะหล่อมๆมันบอกว่าคนไทยปะเนี่ย เนี่ยพวกมึงไปสอนที่คือเวิร์ดไทยที่มึงบอกแบดเวิร์ดคืออีกหนึ่งหลอมคือเหมือนแบบแต่ก่อนเล่นเกมด้วยกันแล้วเหมือนแบบเฮ้ยฆ่าได้หมดหรือแบบเฮ้ยชิว ชิวๆอ่ะ หลอมอยู่ในมืออยู่ในมวยอะไรอย่าง แล้ เงี้ วย หนูงงไปเลยหล่อม มึงต้องงงแหละเพราะมันใช้เฉพาะพวกกู คนไทยก็คนอื่นก็งงลูกนี้ คือมึงต้องถามมากกว่าว่าใครสอนมึงอ่ะประมาณอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แบบเขาสั่งอาหารมาให้แล้วเขาถามทุกๆวันเลยเหรอครับว่าเมนูวันนี้ชอบหรือไม่ชอบ ก็ถามค่ะเพราะว่า ไม่ใช่เก็บรีวิวถูกป่ะ ใช่ใช่ เคยมีอันที่กล้าบอกไหมว่าเฮ้ยไม่กินนะอันนี้ไม่ชอบ มี บอกไหม บอกนะบอกว่ารอบหน้าไม่สั่งละ เททิ้งไปแล้วอะไรอย่างงี้ เอ้ย ไม่เห็นต้ มั อน ง ไม่ กิ ถึ น งขั้น กิน นั้น กินก็บอกแต่มันไม่ได้มีแบบที่หนูไม่ชอบเลยก็คือบอกว่ากินได้ แต่ไม่ชอบเพื่อแต่ว่ากิน เข้าใจ ไม่ชอบ แล้วโดย กิ พื้น ได้ ฐานเฟิร์นไม่ชอบทานอะไรบ้าง จริงๆหนูก็กินได้หมดแต่หนูไม่ชอบกินผัก ใช่ไหม ม เจอผัดผักรูมมิตมานี่เรียบร้อย ช็อ เลย กเลยช็อกเลย โอเค กินน้ ผมเรื่องอาหารเนี่ยผมเข้าใจได้ แต่อธิบายเรื่องล่มหน่อยดิคือหมายความว่ามันดูพยากรณ์วันพรุ่งนี้เหรอ ำไม่ก็คือเหมือนบอกว่าถ้ารอบหน้าเห็นว่าฝนจะตกก็เอาไปด้วย เพราะว่าหนูบอกว่ามันไม่มีร่มหนูไม่ได้มีร่มติดบ้านอะไรเงี้ยก็เลย ซึ่งล่มมันเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับคนยุคใหม่ๆนะเพราะว่ามันก็แบบเฮ้ย มันไม่น่า ก็ไม่ได้ จะ คิดจะมีอะ ไป ไม่ได้คิด อะไร จะมี อย่างเงี้ย ก็อยู่นี่แก๊ปรับหน้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเรียกมาได้หมด ใช่ ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเนอะ เออ ก็เลยอาจจะไม่ได้คิดถึง บอกเฮ้ยวันหลังฝนตกพกไปด้วยแล้วก็ซื้อมาให้หน้าบ้าน ใช่ มึงเคยทำให้แฟนมึงบ้างสักครั้งไหมล่ะกูถามมึงอ่ะ ไม่ผมถือร่มให้เลย เรียกแต่แม่ ร่ม หรือ โค้ ชื่ ง อ ร้านอาหารใหญ่ อันนั้นคนชื่ออะไรสัตว์มึงไม่ได้ชื่อเองเนี่ย เออ ไอ้ที่มานั่งคิดว่ากูยังไม่ทำให้แฟนกูเลยเนี่ยไอ้ อุ่ สั น ตว์ นะฟังดูอุ่นมากเลยนะ เฟี้ยวอ่ะไอเจสันมันค่อนข้างซูซานโซสเต็ปเหมือนกันนะ ซูซันโตสเต็ปว่ะ ไอเชี่ยแม่งโคนเอาเลย เขาเรียกว่าเบสิกเขาดีอยู่นะ นี่มันเอาเวลาไหนไปดูร้านอาหารก่อน แล้วการเลือกอาหารสมมุติเราต้องสั่งให้คนอินโดกินเนี่ย
น่ะ อะไรวะสมมุตินึกออกปะ นั่นน่ะ อาหารที่เราไม่คุ้นเลย แสดงว่าเนี่ยใบเฟิร์นถือว่าเป็นการประทับใจแรกเลยไหม ใช่ ใช่ ค่ะ ปะ ใช่เพราะก็ไม่เคยมีคนทำแบบเนี้ย ใครจะทำอ่ะ ก็นั่นน่ะสิใช่ไหม ด้วยความที่เราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะเต็มที่ก็ไปรับเลย ใช่ แล้วมีข้าวด้วยกันเลย หรือเต็มที่ก็คือแบบกินอะไรสั่งให้ แต่อันนี้ไม่ต้องบอก ใช่ไม่ต้องบอก สั่งให้เลยอะใส่ใจแล้วไม่เหมือนกันนี่คือคนมันใส่ใจมันเลือกนะเว้ย มึงฟังก่อนนะ ครับ แล้วเกาหลีเนี่ยเวลาต่างด้วยนะ 2 ชั่วโมง พี่โตลันโต ใช่ไหมลืมไปกระทั่งโตลอนโตเวลา โตหนัก ยิ่งกว่าเกาหลี ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังสั่งให้อยู่ไหมครับ ตอนที่เขาไปแข่งอะไร ตอนไปโตลันโตอ่ะสั่งทุกวันคือมันเป็นถ้าหนูตื่น เวลาหนูตื่นคือเวลาเขากำลังจะนอนอะไรเงี้ยจะได้คุยประมาณ2 ชั่วโมงคือตื่นมาน้องจะบอกแล้วว่าสั่งข้าวแล้วข้าวอยู่หน้าบ้าน ไม่ก็ ไอ้เหี้ยกูไปทางเขินซะแน่ไอ้เหี้ยนี่ผมว่าคือเกาหลีมันก็โอเคอาจจะ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่พอโตลอนโตปุ๊บแม่งโอ้โหนั่นแหละมันจะเป็นเวลาที่คนนอนมีคนตื่นมีคน ใช่ใช่ มันจะอย่างนี้เลยล่ะก็ใส่ใจแล้วนี่ถือว่าเป็นความประทับใจแรก ของแท้เหมือนกันนะฮะต้องเรียนรู้ไว้หน่อยนะ คุณ สเต็ปน้องเจสันเนี่ย เอาง่ายคือกูดูเด็กไปเลยอะ สเตจเจสัน น่ารักมากครับ น่ารักดีว่ะเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงเขินในรายการ แล้วมันก็ไม่พูดในรายการเมื่อสักครู่นี้นะนะครับผมว่าถ้ามันพูดเองมันคง พูดอะไรอ่ะถามอะไรไม่ได้ฟัง ผมถามว่าแบบไปเจอกันยังไง อะไรอย่างเงี้ยมันก็บิดหน้าแดง ไปเรื่อยของมันเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ แล้วถ้าพูดถึงนี่คือความประทับใจแรกจากการเทคแคร์เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับเขาถึงได้พูดกันว่าการสำคัญจุดเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดแบบสิ่งที่ impact นะพี่อาร์ต ครับ บางคนไม่ได้แบบสั่งเองก็ได้ง่ายๆนี่ใส่ใจจุดเล็กๆแล้วจุดเริ่มต้นของความจริงจังนะครับ รู้ มัน แล้ว ได้ประทับใจ รู้แล้วว่าน้องมีสัญญาณบางอย่าง ยากเลยอะก็ที่บอกว่ามันแบบมันคุยมาเรื่อยๆอ่ะ หรอเรา น่าจะเป็นตอนที่น้องถามว่าแบบคุยกับน้องอ่ะโอเคเหรอเพราะว่าน้องยุ่งมาก มีคำถามนี้เข้ามา เริ่มมีเช็คภาษาเราเรียกเช็ค เช็ค ว่า แบบโอเคไหมที่เรายุ่งขนาดเนี้ยเธอจะโอเคหรือเปล่าเวลาไม่ค่อยมีให้นะอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย เพราะ มึง ว่า ไปเติมเองซะแล้ว ไม่โมเมนต์มันประมาณนี้ อ๋อ ประมาณนี้ คือเช็คง่ายๆว่าเราคาญเราหรือเปล่าหรือมีอะไรที่ไม่สบายใจที่คุยกับเราหรือเปล่า เริ่มมีสัญญาณแบบนี้มา ใช่ก็ แล้ว เหมือ เฟิร์ น นว่าไงครับ หนูบอกอ๋อยุ่งเหมือนกัน ไม่ต่างกันลูก ไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่น่าใช่ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย และด้วยความที่เจสันเป็นรุ่นน้องเนี่ยเฟิร์นมีแกปตรงนี้ไหมหรือว่าไม่ได้ซีเรียสว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นเดียวกันหรือรุ่นน้อง จริงๆหนูไม่ได้ซีอยู่แล้ว แค่แบบ คุยกัน เหมือน เรื่อง พอคุยอ่ะแล้วก็พอจะรู้ได้ว่าตัวน้องก็โตประมาณหนึ่งเพราะว่าตัวเขาต้องทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะแบบเด็กตามอายุอ่ะหมายถึงนิสัยอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็เลยไม่ได้แบบมีปัญหาตรงนั้น เข้าเรื่องเลยพี่อาร์ต ครับผม เดทแรกครับ เดทแรกได้เจอกันครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งคือต้องใช้คำว่าเดทแรกนะ ครั้งนี้ไงที่น้องมาไทย นี่คือครั้งแรกครับ ใช่ พี่อาร์ต แล้วเราก็ไปเอาเวลาของเขามาอย่างนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องคิดถึงพี่ๆมาก โอ้ นะ อันนี้คือพูดได้เรารู้สึกดี พูดจริงๆ ก็คือพวกกูไปแย่งเวลาไหม ไม่ บอกว่ากูก็มีเวลาน้อยอยู่แล้ว มึงยังอีกไอ้พวกมึงเนี่ยนะ แต่ก็ถือว่ามาทำงานด้วยมันได้เจอกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปเดทกันเลย แต่ว่าตอนเจอที่เกาหลีกับครั้งนี้มันแตกต่างกันเลยเนาะครั้งที่แล้วมันคือ ใช่ เอา คน แค่ ไม่รู้จักกัน แล้วก็แฟนคลับคนหนึง ใช่แฟนคลับคนหนึ่ง แต่พอเจอครั้งนี้มันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นแฟนมาก่อนมานี่แล้ว เอาคุณไปตกลงกันทางออนไลน์แล้วซะแล้ว มันเป็นยังไงมายังไง ที่ไหนแล้วเราไปข้ามตรงไหนแล้ว เฮ้ยมันเป็นข้าม ใครมันไปขอแล้วพี่พูดตรงๆเลยใครขออะไรกันยังไงมันเริ่มยังไงวันไหนอะไรยังไง ไปเรียกล่ามก่อนเถอะ เจสันเป็นขอ ทำไมเป็นผมช้าพี่จะให้หนู ไม่รู้พี่ก็ถามด้วยว่าไม่รู้ เจสัน หรอ ต้องไปถามผู้ชายเรื่องพวกนี้ต้องถามผู้ชาย เจสันพูดว่าไงทางไหนไอจี คือวันนั้น โทรไอ้ที่กูอยากรู้แล้วตอบเสือก ในไลน์ในไลน์นะ ใช่ไม่ได้โทรคือวันนั้นหนูไปเที่ยว แล้วเวลาไปเที่ยวอ่ะวันนั้นเหมือนน้องไปไหนสักอย่างแล้วเหมือนน้องวิดีโอคอลมาใช่แล้วหนูก็ไปเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมันมีผู้ชายเดินมา แบ็กกราววิดีโอคอล มันชอบแบบมีเวลาไปร้านอ่ะคนรู้จักเราอย่างเงี้ยเขาชอบแบบชนแก้วหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยใด ขึ้นเลยดิเจสันขึ้นเลยดิ แล้วน้องก็เลยบอกว่าบอกไปดิว่าแบบมีแฟนแล้วแล้วหนูก็เลยถามว่า ใครเป็นแฟน ตอน ฉัน มีแฟนตอนไหนอะไรเงี้ยก็เลยขอตอนนั้นเลย เอาเหรอไอ้ยี่คนลุกเลยซ่าไอ้เจสัน ของแท้วะ ไอ้สันของแท้ว่า
เหี้ย น้องแบบตอนนี้แต่เราก็ขอเลย เหรอเอาแต่น้องบอกว่านั่นก็มันเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ของ่ายๆอย่างนี้เลย ใช่ แล้วเป็นแฟนตอบว่าอะไรเอาตอนนั้นเลยตอบว่าใช่เลยเหรอ ตอนนั้นช็อก ตอนนั้นแบบเฮ้ย กึ่มไหมถามก่อนกึ่มหรือเปล่า แล้ว ด้วยนะ แล้วก็แบบ ก็ช็อกประมาณหนึ่งเพราะว่าหนูอ่ะ สะอึก มันช็อกว่าเอ้าเชี่ยเขาบอกกูตอนนี้เลยเหรอ อะไรอย่างนั้นแล้วก็ด้วยความที่แบบอยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวได้ดีอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบไม่ได้จริงจังแต่ว่า เข้าใจครับ กำลังแบบใช้ชีวิต อ่า ของตัวเอง ทำงานโซโล่ ทำงาน โฟกัส ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็หนูก็แบบหนูจำได้ตลอดโอเค เหรอ ใช่โอเคครับอะไร ตอนที่เราตอบโอเคอะเจสันมันเป็นไงบ้างวะหน้าตามันนิ่งๆ ไม่รู้เพราะว่าน้องพิมพ์มา อ๋อเหรอ ใช่น้องพิมพ์มาคือวาง คือเริ่มจากการเห็นวิดีโอ ใช่แล้วก็เหมือนวางไปอะไรอย่าง แล้วก็ เงี้ พิ ย มพ์มา แล้วก็ฟิลเหมือนว่าแบบเมื่อกี้ใครอะไรอย่างเงี้ย มีหึงเล็กน้อย ไม่ได้หึงเขาถามยังไม่มีสิทธิ์ที่จะหึงคุณ มันก็นิดนึง เออ เราก็ มา รู้สึกแบบว่าเอ้ยอยากจะแสดงความชัดเจนในเรื่องของสถานะใบเฟิร์นจะได้รู้ตัวแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไง เหี้ย มีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะขอมีสิทธิ์ที่จะคุยอ่ะ อืม ว่าแบบจะได้เป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้เพราะว่าใบเฟิร์นไปเปิดไงเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงทางนู้นอ่ะเจสันนะเขาพูดไงว่าแบบทำไมไม่บอกว่ามีแฟนแล้วประโยคนี้แหละนี่ เอ้าเป็นอะไรอะ อินนะท่านผู้ชม อินนี่ ให้คนดูก็อินกันไปด้วย ไอสัตว์ 1,200 คนตอนนี้ มันวิดวิวจังวะ น่ารักมันดู มันดู ใจพองมาก ไม่หรอกโดยวิถีชีวิตเราพี่อาร์ตเราไม่ค่อยเจอแบบนี้ ครับ ถือว่าเราจะไม่ค่อยได้แบบ ไปทางนี้แล้วกัน อืม ของคุณจะทางไหนคุณรูปหัวรูปหางเลยใช่ปะล่ะ ไม่ใช่ อ๋อ มีภรรยา ชอบผั แล้ว ว ร่วม ก็ไม่ หาง ได้เราก็ไม่ได้เจอกันถึงมานานแล้วเรามีภรรยามีลูกแล้วอะไรอย่างงี้ โอเค มันก็เลยแบบดูพยายามนึกภาพตามแล้วสุดท้ายแล้ววันนั้นก็เลยตกลงเป็นแฟนกัน ใช่ น่าจะสักเดือนหนึงได้ยัง ประมาณเดือน ประมาณนะครับโอเค ประมาณ หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็ ครับ ยังคงเทคแคร์กันลักษณะของการออนไลน์ ใช่ ระยะไกล ใช่ นะครับ แล้วก็การมาเมืองไทยครั้งนี้ของเจสันตกลงกันว่าจะเจอกันเป็นเดทแรก ใช่ ก็มาเจอครั้งแรกในฐานะที่เป็นแฟนแล้ว จะแตกต่างกันนะ ที่เกาหลีจะเป็นแค่แฟนคลับเจอกัน ครับ รอบนี้ตอนเจอกันหน้าครั้งแรกเป็นไงครับ ก็ไม่เป็นไงหนูพาคุณแม่ไปรับด้วย โอ้โห เพราะว่าหนูขับรถไม่เป็นคุณแม่ขับรถไป เอ้าเราไปทางแล้วไอ้เจสันมันยังไงพอมันเจอแม่เรา เขาเคยคุยวิดีโอคอลกับแม่หนูแล้วอะไรอย่างงี้ ไปปูทางมาซะแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นการวางแผนที่เฉียบขาด ไม่ก็เวลาแบบ เข้า เขาโทรมาแม่หนูชอบแบบอยู่ดีก็มาบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีวิดีโอคอลอยู่แม่ก็เดินมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเคยคุยกันแล้วผ่านๆอะไรเงี้ย ซึ่งคุณแม่ก็เอ็นดูไหมครับ ก็เอ็นดูน้องใช่แต่ก็แบบตอนแรกเขาก็แอบถามว่าแบบเหมือนหนูไม่ค่อยมีแฟนแบบว่า ใช่ ที่มีชื่อเสียง อ่า อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาจริงจังใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นใบ เนี่ยเป็นสิ่งที่ เขา ก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องห่วงนะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องห่วง ไม่ นะ ต้องเสียใจ พอเขาก็แบบว่ากลัวว่าแบบเอ้ยจะโดนลูกจะโดนหลอกหรือเปล่า จะโดนหลอกหรือเป ใช่ ล่า เพราะว่ามันก็แบบระยะทางด้วย เอออ อะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นใช่ค่ะ แต่ก็เหมือนตอนแรกจะให้น้องบอกว่าน้องแบบนั่งอูเบอร์มาได้ แต่น้องเอากระเป๋ามา3 ใบอะพี่ใบใหญ่ๆเพราะว่าตอนก็ไปซาอุต่อ อ๋อเดี๋ยวเขาต้องบินต่อไป ใช่ ที่ แล้วแบบมันเย อะ อะมากอะไรเงี้ยแม่ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เขาไปรับ เหมือนมาทานสิทธิ์เฉย ผ่านสิทธิ์อาทิตย์หนึ่ง ทานสิทธิ์นานซะด้วย อาทิตย์หนึ่ง ทานสิทธิ์นานเอาก็คือเราไปรับที่สวนภูมิเลย ใช่ แล้วพาคุณแม่ไปด้วย ใช่ นะครับไอ้ที่ลงเครื่องมาเจสันกูคิดเป็นเจสันกูเขินเหมือนกันนะ ๆแต่โดยพื้น ไม่ก็ ฐาน เดินเข้ามาก็แบบไปจับมือแม่บอกสวัสดีครับจับมือ โอ้ แฟนแม่หนูอะไรเงี้ยสวัสดีครับอะไรเงี้ย น่ารักนะ โอเค จริงๆปกติโดยคุณแม่เฟิร์นเป็นคนดุไหมครับ อืม เวลามีแฟนห ไม่ดุ รือจะ ค่ะ คุยกับใครห ไม่ รือเราแชร์เขาทุกเรื่องอยู่แล้ว หนูแชร์แม่ทุกเรื่องอยู่แล้วใช่ ใกล้ชิดครับดีงามจัด โอเคโอเค แล้วหลังจากนั้นพอเจอกันแน่นอนแล้วก็ถ้าวัดกันเป็นเดทแรกแหละครับ เราไปที่ไหนกันจำได้ไหมกินข้าวหรือว่า ใช่น้องจองร้านอาหารไว้ เป็นร้านอะไรฮะ เป็นร้านอาหารไทยชื่อสีตราดอะค่ะหนูไม่ โอ้ ชัวร์ my ชื่ออะไรนะ สีตราด สิง แถวไหน ตรา เอ่ย แถวสุขุมวิท ซึ่งเราก็ไม่รู้มาก่อนเลย น้องบอกว่าน้องบุ๊กิ้งไว้แต่ไม่ได้บอกว่าร้านไหน สีตราด ใช่ มิชลินไหมเขาดิ ไม่ก่อนจะมิชลินเนี่ย แล้ว สี เดี๋ยวมัน ตราดอะอยู่ไหน กูยังไม่รู้จัก กูเป็นคนไทยเนี่ยกูยังไม่รู้จักคำว่าสีตราด ห เล นู ยนะ ก็ไม่รู้จักเหมือนกั เนี่ย ใช่ หรือ โอเค นั่งหาแบบว่า เมื่อกี้ไปเฟิร์นบอกว่ามีน้องบอกเนี่ยหมายถึงบอกตั้งแต่ก่อนมา ใช่บอก อ๋อบอก ก่อน เลย บอก ว่าจะ ก่อน พาไป บิน ทาน ว่าใช่ว่าบุ๊กไว้อะไรเงี้ย
แต่ว่าหนูถามว่าร้านไหนบอกว่าไม่บอกแบบถามเพื่อนที่ไทยบอกว่าเพื่อนบอกว่าร้านนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนมันเป็นคนไทยป่ะตัวทีไทยรู้จริง ปิก้า ไม่ใช่ โอเค สีตราด ไม่เป็นไรฮะเอาเป็นว่าก็ไปทานมีเจสันเป็นเซอร์ไพรส์อะไรไหมที่ร้านอาหารหรือว่าเป็นแค่การกินข้าวกัน มีดอกไม้ค่ะ โอ้โห ทำไมรูปพวกนี้ไม่ได้เห็นเลยว่าห ล รือง ว่าเห็นว่า หนูลง หรอเอาแต่พี่ไม่ได้นึกว่าเป็นเจสันไงตอนนั้นน่ะ อ๋อ หรือว่าแบบเราได้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วก็เลยได้ดอกไม้ เป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็อบอุ่น แล้วก็โร เจ แม สัน น ทำ ติ ไม ก มันเป็นฟิลนี้หวะ21นะเว้ย นี่คือไม่ต้องถามเลยนะว่าเจสันเป็นคนยังไงอ่ะคือดูจากบริบทจากพฤติกรรมที่ อันเนี้ยผมไม่ได้เชียร์เจสันนะคือเรารู้จักน้องมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ผมดูจากบทสัมภาษณ์น้องอ่ะ อืม ผมรู้สึกน้องแม่งมีความอบอุ่นตั้งแต่บทสัมภาษณ์อย่างเช่นที่ผมบอกอ่ะเขากับพี่ต้องมาเจอกันใครจะชนะ อืม เขาก็ตอบพี่เขา อืม เขาไม่เคยตอบนะว่ากูชนะแน่ อืม หรือว่าแม้กระทั่งตอบไปทางตลกอ่ะคือพอเป็นเรื่องครอบครัวเจสันไม่เคยตอบเล่นนะครับ ผมสังเกตเห็นจะแบบพี่เขาอย่างเมื่อกี้เราถามว่าใครเก่งสุดถ้าอยู่ด้วยกัน อืม โจโจ้ อืม คือจริงๆทั้งที่ผลงานตัวมันเองดีสุด มันชัดอยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ว่าแม่งชัด แล้วพอไปทำอย่างเงี้ยเอาเทียบกับตอน21อ่ะพี่อาร์ตมึงทำอะไร ตอนจีบหญิงอ่ะถูกป่ะ คำตอบนี้ที่บ้านเลย สีตราตอบว่าอะไรวะ โยนไปนู่นเลยโยนไปทาง ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ โอเคก็มีการไปเดทแรกที่ร้านสีตราด ซึ่งเจสันเป็นคนจองไว้ ครับ แล้วก็มีดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นการขอเป็นแฟนอย่างเป็นทางการว่ะออนไลน์ก็คือออนไลน์มันก็ ใช่ เรื่องนึงอ่ะ ก็คือในสถานะแฟน คนคุย สั่งมาวางไว้หรือว่าเซอร์ไพรส์กินแล้วมาให้แบบเรียว วา ทาง วางไว้ เอาวางไว้อยู่ แบบ แล้ว เข้าใช่ ตั้งแต่ไปถึงร้านเลยถูก ใช่ ไหม ใช่ค่ะ ทุกอย่างรีแพร์มาหมด เตรียมตัวมาหมดแล้ว มันยังไงวะเนี่ยไอ้เจสันเนี่ย มีการจัดการมาล่วงหน้าด้วยนะประเด็น นี่ยังไม่พ้นหน้าแรก กำลังจะพ้นแล้วผมถามหน่อยแล้วพอหลังจากที่เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เคยมีงอนกันบ้างยัง งอนกันเหรอคะ มีไหม ยัง น้อยใจกันอะไรเงี้ย ไม่มี ตุ้มยังไม่มีนะ ไม่มี โอเค เป็นคนมีเหตุผลทั้งคู่นะดูทรงแล้ว คือสมมติถ้าไม่ชอบใจอะไรกันอาจจะคุยกันเลยถูกไหม อาจจะคุยกันตรงๆหรือเปล่า ใช่ ไม่เป็นสไตล์ ค่ะ นั้นนะผม บา ว่า งบางทีเวลาถ้าหนูเป็นคนที่คิดอะไรแล้วชอบเงียบแต่บางทีไม่ได้งอนนะพี่แค่คิดอยู่ใน คิ หั ด ว อะไรทุก อะ อ ไร ย่าง เงี้ย อยู่ แล้วเหมือนหนูมันดูออกอ่ะ อ่า เพราะปกติก็แบบคุยตลกกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่แบบถ้าแบบเงียบไปอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าเป็นไรอ่ะแบบมีอะไรพูดนะไม่พูดแบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแบบ เจ็ดเท่ แค่แบบว่าเหมือนแบบแค่บอกอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าปรับได้คุยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบชอบไม่ชอบอะไร ก็คือพร้อมที่จะปรับตัว โอเค ในการคบกันตอนนี้ระยะ ครับ มันอาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่ใบเฟิร์นสัมผัสได้ไหมว่าตอนนี้เจสันเป็นคนโรแมนติกไหมในความคิดใบเฟิร์นเอง ยังถามอีกเลย อยากรู้ไม่อยากรู้เลย หนูก็โรแมนติกระดับหนึ่งค่ะ แต่อาจจะไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบหวานหรือพูดได้หัวแบบเนี้ยหมายถึงว่าหวานมากขนาดนั้น หมายถึงว่าไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ สา เลี่ย มาง รถพูดแบบนี้ได้นะ ได้ ไม่ได้ตลอดเวลาละกัน แต่เหมือนแบบรู้ว่าควร จังหวะ แบบจังหวะไหนทำอะไรอะไรอย่าง มากไป เงี้ย ก็ไม่ดี ใช่คือพอมันมากไปมันก็จะรู้สึกเลี่ยนดูปลอมอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย คุณดูปลอม มันก็จะ บ่อย ดูแบบเยอะไป มันก็จะรู้สึก มันไม่ ว่า พิเศษอะไรเงี้ยใช่ คือเขาคือคนรู้การเทศะผมว่าพื้นฐานเขาเติบโตมากับครอบครัวที่ดีเว้ย แล้วเขาก็เลยแบบเรียนรู้กับสิ่งที่มันดีอ่ะ เคยเจอเควินยัง ไม่เคยเจอ เค ค่ะ ยคุยไหม เคยเล่นเกมด้วยกัน เควินก็ไนซ์มากนะท่านผู้ชม ใช่ ผมบอกให้ เคยเล่นกับโจโจ้ด้วย ครอบครัวเขาไนซ์มาก เคยเล่นกับโจโจ้ด้วย ใช่ คือตัวผมเองก็ไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่พี่อาร์ตบอกอ่ะ คือผมก็เชื่อนะว่าเขาเลี้ยงกันมาแบบดีมากๆ ผมเจอ สถาบันครอบครัว เควินเนี่ยเรารู้จักเขาในนามแค่เอ็กคูเรต อืม สำหรับผมเคยพากเคยอะไรแต่แบบไม่เคยคุยกัน แต่พอเจอกันครั้งแรกอ่ะแม่งเหมือนสนิทกันมา10 ปีอะไอ้เหี้ย พี่บูสวัสดีครับลุยครับพี่เราอยู่ทีมเดียวกันอย่าไปกลัวกันพี่เราชนะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นฟีลลิ่งที่แบบไนซ์อ่ะ มันนิสมันคุยแล้วมันมีพลังบวกซึ่งกันและกัน อันนี้สำคัญนะปกติคนเขาคบกันรุ่นนี้หรือว่าแต่ก่อนสมัยเราก็มีคุณแทนกันยังไงอ่ะบีพ่อแม่แทนกันยังไง เธอฉัน มองได้ยิ้มนี่หมายความว่าไงวะไอ้เฟิร์น หรือมันบอกไม่ได้เลย ไม่บอกไม่ได้หรืออะไรยังไง มันแทนตัวตนกันยังไงป้ามา น้องไม่น้องแทนว่าน้อง ไม่ก็หนูก็พี่ แต่น้องเรียกที่รัก น้องแทนตัวเองว่าหนู ไม่ก็น้อง เลยกับน้อง แล้วแต่ แต่แทน เรียกหนูอ่ะที่รักบ้างน้องบ้างชอบเรียกคนอื่นว่าน้องปกติอ่ะแต่มีที่รักบ้างไอ้สัตว์เมื่อกี้ทำเขินเจสัน ส่วนใหญ่ที่คุยเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหรือว่ามันก็ผสม ก็เหมือนที่พี่โดนอ่ะถ้าหนูพูดอังกฤษเขาตอบไทยถ้าหนูพูดไทย ตอบอังกฤษนะ เป็นเคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์มา เป็นแบบนั้น นะ
โอเค นี่ก็คือโมเมนต์น่ารักนะครับ ครั ใน บ อย่างที่บอกฮะคือช่วงที่คบกันหรือช่วงที่เจอกันก็จะเป็นสตอรี่ประมาณนี้ หลายคนจะได้ไม่ต้องสงสัยนะครับเอามาพูดถึงเรื่องของท็อปิกวันนี้ดีกว่าครับเขาเรียกว่ามุมมองความรัก แล้วก็รวมไปถึงการที่เจสันเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตด้วยโอเคระยะทางอาจจะไม่ได้นานนะครับเพิ่งคบกันแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะต้องเจอแน่ๆเพราะเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ลูปการแข่งขันที่ค่อนข้างโหดร้ายแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้เราสัมผัสเราคุยกับน้องเจสันก็บอกโอ้พี่เหนื่อยชิบหายเลยปีนี้ไม่ได้พักเลยอะไร นี่ก็ยังไม่ได้พักเลยนะ ใช่คือไปอินโดมา3 วันอยู่นี่ปุ๊บปีนไป EWC ต่อจบไป EWC ซาอุปุ๊บไปเกาหลีต่อ ใช่ อุจะบ้านะพี่อาร์ต แล้วเฟิร์นคอยเติมพลังงานให้กันยังไงสำหรับฝั่งเฟิร์นเองอะกับการที่เขาแข่งตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ ก็ถามตลอดว่าแบบวันนี้ซ้อมเป็นยังไงเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนคอยแบบเหมือนเขาไฮป์ทีมถ้าหนูก็ไฮป์เขาอะเวลาแบบเหมือนสมมุติว่าเวลาเขาแข่งเงี้ยเวลาหนูดูอะหนูจะถ่ายเขาในจอตลอดแล้วก็ส่งไปแบบเหมือนถึงราวที่เขาทำได้ดีอะไรเงี้ยหนูก็จะส่งไปราวที่เขาทำราวที่แบบว่ามันแพ้หรืออะไรเงี้ยก็จะบอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาอ่านทีหลังใช่ใช่ โอ้ยตายแล้วทุกวันนี้เข้าเกมเมียยังด่าอยู่เลยตายแล้ววูชีวิตมึงเกิดใหม่นะแต่ที่หายทุกวันนี้ยังไม่โหลดเข้าเกมยังโดนด่าเลยเฮียจับคอมบอกเฮียเอาอีกแล้วเล่นเก่งแล้วนี่ถ่ายโมเมนต์มึงคิดดูถ้าตอนมึงแข่งมีคนมาถ่ายรูปมึงแล้วแบบให้กำลังใจมึงเป็นไง ก็ดีครับ ไม่เป็นกูด่าบอกอย่างนี้เราเล่น คือจริงๆอะต้องอันนี้อาจจะยังไม่ถึงคอหลักๆของคำถามนะครับตัวอาจจะถามต่อนิดนึงคือตั้งแต่ที่เราเริ่มคุยมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเรามีความคาดหวังกับความรักครั้งนี้ไหมว่ามันจะต้องยาวนานไหมหรือมันปล่อยให้มันเป็นไปตามสเต็ป by สเต็ปอะไรเงี้ยจริงๆหนูเป็นคนปล่อยให้แบบเป็นไปตามสเต็ปหนูไม่ชอบคาดหวังหนูเคยเป็นคนคาดหวังอะแล้วมันเจ็บไงลูกมันกว่าใช้คำว่ากว่าจะกลับมารักตัวเองได้แบบนี้มันยากมากแล้วกันที่ก็เลยแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากก็ปล่อยให้แบบมันเป็นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนี่มันก็จริงนะโอ้โหกลับมารักตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งดิ่งเลยกูทีนี้พอมันผิดหวังมากชีวิต จริงทุกวันนี้อย่างผมได้ฟังสัมภาษณ์ของคุณแอปกับนนกุลอย่างเงี้ยก็เป็นความรักที่แบบว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดอ่ะแล้ววันข้างหน้ามันก็จะดีไปเองเขาต้องปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคฮะแล้วมาพูดถึงเรื่องอุปสรรคบ้างดีกว่าเพราะแน่นอนแหละนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วเราก็เป็นแบบ working woman ด้วยอ่ะทำงานด้วยเป็นสายอินฟูด้วยแล้วงานเราเห็นใบเฟิร์นตลอดอ่ะเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่หลังจากเนี้ยผมเชื่ออาจจะเจอกันอีกทีน่าจะยากแล้วนะใช่ไหมรับมือมันยังไงเคยคิดไว้หรือยังว่าจะเป็นแบบไหนหรือเจสันเคยพูดเรื่องนี้กันบ้างไหมก็มีแค่เคยถามตอนนั้นแหละว่าแบบเขายุ่งมากแบบเราโอเคไหมที่หนูตอบไปว่ายุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือแบบยุ่งจริงๆพี่บอลอ่ะใช่มันเข้าใจปะเปิดฤดูกาลคืออันนี้มันยังปิดฤดูกาลอยู่หนูก็ยังแบบฟรีๆอยู่แต่พอเดี๋ยวเปิดฤดูกาลหนูยุ่งไม่แพ้เขาแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะแบบอีเวนต์ดูบอลคอนเทนต์ส่วนตัวอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอย่างที่หนูบอกอะพี่หนูเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตคนเดียวได้ดีมากหนูก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหามากสำหรับหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยหนูจากที่แบบคุยแล้วก็อยู่ด้วยกันมาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ใช่คนงอแงงี่เง่าหรืออะไรเลยอะไรเงี้ยเหมือนแค่แบบเราบอกเขาแค่นั้นเหมือนทำให้เหมือนตอนนี้มันตั้งความสบายใจไว้หมดแล้วพี่เหมือนแบบเพราะว่ามันวัดจากโตรอนโตเนาะเพราะว่าหนูหลับแต่เขาเพิ่งเริ่มใช้ชีวิตอะแต่ตื่นมาหนูรู้ว่าแบบเขาทำอะไรไปบ้างในแบบระหว่างวันอะไรเงี้ยเขาก็รู้ในระหว่างที่แบบเขาหลับเขาก็รู้ว่าหนูทำอะไรบ้างในระหว่างวันเนี่ยมันเหมือนแบบมันมีความสบายใจตรงนี้อยู่แล้วว่าแบบมันไปไหนทำอะไรบ้างทำงานนะเหมือนเขาก็จับได้ว่าเวลานี้หนูจะทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วเวลานี้เขาจะทำอะไรอยู่มันก็เลยไม่ได้แบบมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราตั้งท็อปิกไว้มันเป็นการคลิกกันซะอย่างนั้นนะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตใบเฟิร์นก็ต้องทำงานด้วยจริงๆถ้าตีกันมันก็เหมือนกันเลยอะวิธีการทำงานมันเหมือนกันมันจะหนักกันเดี๋ยวพอเรื่องของการแข่งขันมันเกิดขึ้นอะมันก็จะต่างคนต่างหนักมันน่าจะหนูว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าตัวหนูอะที่ชอบใช้ชีวิตคนเดียวอยู่แล้วด้วยหนูเป็นคนที่แบบคือมีแฟนก็อยู่กับแฟนได้หมายถึงว่าก็ติดสกินชิปใดๆปกติแต่ว่าถ้าไม่มีอะหนูก็อยู่คนเดียวได้หนูไปดูหนังคนเดียวไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวหนูทำทุกอย่างคนเดียวมาหมดแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าการที่มีเขาเติมเต็มเป็นแบบกำลังใจหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีหน้าที่ของเขาแล้วถึงเวลาได้เจอกันก็เจอกันอะไรเงี้ยคิดแบบนั้นมากกว่าใช่ใบเฟิร์นก่อนหน้านี้ก่อนจะมาถึงปัจจุบันเนี้ยความรักใบเฟิร์นแต่ก่อนเป็นแบบนี้ไหมไม่อยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงตลอดเวลาเนี่ยมันเลยอยากถามไงเพราะพอใบเฟิร์นคิดอย่างนี้แสดงว่าที่ผ่านมาประสบการณ์ใบเฟิร์นอาจจะสอนใบเฟิร์นจนปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้คือเมื่อก่อนน่าจะติดแฟนมากนะที่ผมเดานะ
เรียกว่าติดทั้งคู่แล้วกันพี่ โอเค แล้วมันก็เลยใช้คำว่ากว่าจะกลับมารักตัวเองได้เท่านี้มันยากมากเพราะว่าหนูจมเรียกว่าไงดีอะมันเป็นแกปแบบครึ่งหนึ่งใช่ป่ะสมมติมาครึ่งทางเป็นครึ่งทางแบบ2 ปีแล้วมันฉึบแล้วมันอยู่ไม่ได้มันเลยทนมาอีก2 ปีโอ้โหเป็นซี นึกออกไหมโดยที่ปัญหาทุกอย่างเหมือนเดิมอะแต่เราแบบคิดว่าเราอยู่ไม่ได้อะแล้วพอวันนี้เราอยู่ได้แล้วอะมันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละอยู่ได้อะไรเงี้ยทำไมจะอยู่ไม่ได้แล้วมันก็เลยกลายเป็นคนที่รักตัวเองมากชอบใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่ามันก็แบบสบายดีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเนี่ยคือผมได้บอกว่าน้องเป็นคนที่แบบว่าตอบคำถามเรื่องนี้ได้อย่างแบบรู้ปูโป่งอ่ะใช่ก็มันชัดไงเขาเจอกับตัวเองมาก็เมื่อกี้น้องบอกว่าพอน้องบอกว่าไปเที่ยวเองได้ไปดูหนังคนเดียวได้ผมเลยจะสะกิดเลยว่าที่ผ่านมาจะต้องมีเขาเรียกอะไรแบบการเรียนรู้หรืออะไรบางอย่างอย่างความรักแต่ไม่ได้แปลว่าที่ผ่านมามันไม่ดีนะเข้าใจมันเป็นความรักที่ดีแต่แค่มันมีปัญหาเนี่ยคำตอบนี้ยังดีที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ใช่ ความรักทุกอย่างดีหมดแหละใช่พี่อาร์ตครับผมครับผมนะแต่จริงๆถ้าให้พูดก็คือการมีเจสันเข้ามาในชีวิตเราในช่วงนี้มันทำให้เรามีพลังงานดีๆในการใช้ชีวิตด้วยครับใช่ก็เป็นพลังงานเขาเรียกว่าน้องไม่มีพลังงานลบแล้วกันหนูว่าตัวพี่น่าจะสัมผัสได้ว่าแบบน้องเขาไม่มีแบบความเป็นเนกาทีฟเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเราแบบโอเคขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยใช่ดีฮะไอ้เหี้ยใบเฟิร์นตอบนะคำถามทั้งหมดเนี้ยหายไปหมดแล้วเหรอจบแล้วมันตอบครบแล้วปิดรายการนะท่านผู้ชมคือไอ้เหี้ยมีลิสต์มา8 ข้อใบเฟิร์นตอบเมื่อกี้ที่คุยเวิร์สเงี้ยครบหมดแล้วขอโทษครับไม่แต่ดีเพราะว่าไม่ดีอันนี้ดีเลยมันครอบคลุมเพราะว่าเราบูเลตมาครับมันคือภาพจากภาพใหญ่มาเป็นแบบไมโครด้วยพี่อาร์ตก็คือภาพที่ดูเขารู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเป็นแบบนี้แล้วเขาก็คุยกันชัดเจนตั้งแต่วันผมชอบคำนี้ตั้งแต่บอกว่าผมยุ่งมากนะพี่โอเคแล้วกูยุ่งเหมือนกันใช่ยุ่งเหมือนกันที่แบบแปลว่ายุ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆอยากจะถามคำถามหนึ่งก็คือแบบอยากให้แชร์แล้วกันอาจจะไม่ต้องพูดถึงตัวเราเองก็ได้คือในมุมของความรักของคนที่มีชื่อเสียงของกันทั้งคู่เนี่ยต่างคนต่างมีแฟนคลับรับมือยังไงนั่นดิความคาดหวังแบบผมรักของผมมาเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยเนอะป่ะหนูเคยผ่านอันนี้มาแล้วกันกับครับผมอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นพี่ไม่รู้เอาไปไว้นั่นแหละไม่นั่นแหละที่ผ่านมาเหมือนหนูมีเกาะจากตรงนู้นมาเพราะว่าหนักพอสมควรเหมือนกันแฟนคลับก็ต้องมาถมเราแฟนคลับเราไปถมเขาใช่แต่ว่าหนูเป็นแต่ณตอนนั้นน่ะมันแย่ตรงที่หนูโปรเทคเขาตลอดเพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากให้ใครไปว่าเขาแต่ว่าในฝั่งแฟนคลับเราใช่ในฝั่งแฟนคลับเราโปรเทคเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอยากแบบพูดแบบนั้นถ้าพูดแบบนั้นก็นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเราก็มีวิธีรับมือกับแฟนคลับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนฝั่งเขาอ่ะไม่ได้เลือกที่จะโปรเทคเราอ่ะแบบเหมือนบอกแค่ว่ามองข้ามไปก็ได้อะไรเงี้ยแบบจะไปอ่านทำไมอะไรเงี้ยซึ่งคนที่อยู่บนโซเชียลต่อให้เราพยายามไม่อ่านมากขนาดไหนอ่ะมันก็เห็นอยู่ดีอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าอยากจะให้แบบมีสักนิดนึงที่แบบโปรเทคเราหรือรีแอคชั่นกลับมาให้มันแบบดูเป็นห่วงเราหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งตัวตอนนี้ที่มีก็เยอะก็เยอะหนูก็พยายามที่แบบจะไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนน้องก็อย่างที่บอกว่าน้องอะจับหนูได้หนูเป็นคนจับง่ายอะว่าแบบคิดอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเขาอะเขาอาจจะไม่ได้ออกมาโพสเทคว่าแบบเฮ้ยอย่ามาพูดนี่นั่นแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขารีแอคชั่นกับเราเขาเซฟความรู้สึกเราอะไรเงี้ยเขาแบบโอเคไหมแบบไม่ต้องไปอ่านนะแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเขาก็จะบอกว่าแบบถ้ามีใครมาพูดอะไรไม่ดีก็บอกอะไรเงี้ยเหมือนครั้งนึงหนูสตรีมอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันเคยมีรอบนึงแบบมีคนเข้ามาพูดไม่ดีกับหนูอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาก็เข้ามาในดิสบอกว่าเมื่อกี้ใครพูดอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดเล่นๆอ่ะแบบว่าแฟนอย่าพูดไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ยากเหมือนกันว่ะพออย่างที่บอกเนี่ยว่ายุคนี้พอเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์อ่ะเรามีต่างคนต่างมีแฟนคลับอ่ะมันพอรักมันไม่ใช่เรื่องของคน2คนแล้วแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของคน2คนนะถ้าเราแบ่งมันออกเราดูแลซึ่งกันและกันมันเป็นเรื่องของคน2คนเว้ยแต่บางคนหลงทางอ่ะมันจะไม่ใช่เรื่องของคน2คนนะมันกลายว่าต้องเทคแคร์แฟนคลับต้องห่วงแฟนคลับด้วยคือจริงมันต้องแบ่งให้ดีแล้วกันเข้าใจเลยอ่ะเพราะว่าเจสันแม่งก็ดังระดับโลกอ่ะใบเฟิร์นเขาก็มีชื่อเสียงในด้านของเขาเพราะเขาเนี้ยมันมีเรื่องของการแบบเพิ่งคบกันก็จะมีเรื่องคุณแม่เขาเป็นห่วงในมุมดีเฮ้ยเขาเป็นคนดังนะเราจริงจังหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นมุมแฟนคลับมันจะมีคำถามที่โอ้โหอยู่คู่
คู่โลกใบนี้อะพี่ โอ้ ฮะ โหหนัก คบเป็นกระแสหรือเปล่าคบจริงจังหรือเปล่า ใช่ ถูกไหม ใช่ เนี่ย ใช่ พี่หลับตานะพี่ยังนึกออกเลย ใช่ไหม ว่ามันต้องมีแน่ๆเว้ยคำพูดพวกเนี้ย พูด แต่หนูว่าไม่ได้แบบเอาเรื่องที่แบบสมมุติว่าหนูคิดมากหนูเห็นแล้ว ครับ หนูคิดมากอะหนูแค่ไม่ได้เอาไปโกรธเขาอะ อ่า เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากเขาอะไรเงี้ย อืม แต่แค่เราแค่แบบบางทีเราก็พยายามไม่คิด แต่บางทีมันก็คิดไปเองอะไร มันก็หลุด เงี้ย เข้ามาในหัว ใช่มันก็หลุดเข้ามาในหัวบ้างอะไรเงี้ย เมื่อกี้เราพยายามถามว่าต่อเอาไม่ใช่สถานการณ์ของตัวเองก็ได้อยากจะแนะนำยังไงกับคนที่เขาแบบมีชื่อเสียงด้วยกันทั้งคู่เพราะว่า ไม่ต้องเอาสายงานไปเฟิร์นเลย ใช่ใช่ มันเจออยู่แล้ว เพ เว้ย ราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคือพอมันดังทั้งคู่ใช่ไหมครับมันนอกจากจะใช้ชีวิตส่วนตัวแล้วอะเนี่ยยังต้องมานั่งสัมภาษณ์ มานั่งตอบคำถามเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟัง อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันต้องควบคุมอะไรหลายๆอย่างของเราเหมือนกัน จริงๆหนูก็แค่รู้สึกว่าเราแค่ ไม่ต้องไปโพสเทคหนูจากใครอะโพสเทคเราสองคน เรากันและกัน อย่าแบบเอาแบบความจากใครเอาจริงๆแล้วแฟนคลับก็คือแฟนคลับเราอะ ครับผม ใช่แต่ว่าเขาก็คือใครไม่รู้ในความสัมพันธ์นี้ อ่า อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แค่รู้สึกว่าเราก็ไม่ต้องเอาข้อความแบบลบๆตรงนั้นอะ ครับ มาใส่กันเองอะไรเงี้ยก็ให้มันอยู่ตรงนั้นไป ถ้ามันอยู่ในความคิดเราก็หาวิธีจัดการในรูปแบบของมันอะเราก็แบบแค่โปรเทคในส่วนที่เราสามารถทำได้กับคนที่อยู่กับเราก็พออะไรเงี้ยอย่าเอามาแบบบั่นทอนกัน แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเกลี้ยวกล่อมอะไรกับใคร แต่อย่างที่บอกเราอย่างน้อยเราโปรเทคกันเองให้รู้สึกอ่ะผมใช้ว่าแค่รู้สึก แค่ทำให้เรารู้สึก ใช่ไหม ว่าเราถูกโปรเทค มันก็รู้สึกดีมากแล้ว ใช่ อ่ะ ใช่ ดีกว่าการที่แบบเราโปรเทคอยู่ฝ่ายเดียวอีกฝั่งไม่โปรเทคเงี้ยมันจะยิ่งเฟลลงไปอีก ใช่ เพราะจริงๆฮะยุคนี้นะแค่อ่านก็เหนื่อยแล้ว ใช่ครับ จริง แล้วถ้ายังไม่รู้สึกในการโปรเทคกันนะแม่งยิ่งโคตรเหนื่อย ถูกต้องเลยใช่ครับก็คือเอาง่ายคือความรักของคนสองคนนะแค่จับมือกันให้แน่นแล้วก็สร้างบาเรียซึ่งกันและกัน ใช่ ไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายเราได้ก็พอแต่แฟนคลับเราต้องแคร์นะเพราะเราก็ต้องอยู่ได้เพราะเขาเหมือนกัน ใช่ใช่ จริงๆแล้วมันมีอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าพอต่างคนต่างดังอะมันก็จะมีความเป็นอีโก้ซึ่งกันและกันอยู่ ว่าจะแบบว่ากูเลิกมึงไปกูก็หาใหม่ได้นึกออกไหมครับแต่บางทีทีเนี้ยเกาะกำบังตัวเนี้ยมันก็ต้องจูนเข้าหากันด้วย ใช่ นะครับก็ต้องรอดูกันไปนะก็จริงๆฟังมาอบอุ่นกว่าที่คิดจะได้ตามนะ จริงๆผมรู้ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องที่แบบจะดูฮาร์ดคอร์กันนิดหน่อยแต่ดูเจสันมันดูกูเขินเลยอ่ะเราไม่เคยเห็นน้องในมุมนี้เลยนะมุมที่แบบใส่ใจอะไรพวกนี้กลายว่าผมยังรู้สึกอย่างเมื่อกี้ผมก็เพิ่งโพสต์ไปครับในรูปเป็นแฟนเพจผมว่าแบบโคตรรักมึงเลยว่ะหมายถึงก็เป็นรูปเรา3คนแล้วก็รูปเจสันอะไรเงี้ยรักแรกก็คือรู้สึกว่ารักเรา3คนที่ได้กลับมาทำคุยโม้หมายถึงที่บาร์อะไรเงี้ยแล้วก็รักเจสันที่แบบเรารู้สึกว่าน้องเราเห็นตั้งแต่เด็กอ่ะอาจจะไม่ได้น้องแท้ๆนะแต่รู้สึกว่าน้องแม่งเป็นคนหนึ่งที่ mindset แม่งโคตรดีแล้วพอรู้จักใบเฟิร์นอีกแม่งกลับรู้สึกว่าอีกมุมนึงมุมความรักแล้วกันเรารู้จักกับมุมเกลียแล้วเรารู้จักแล้วมุมนักกีฬาแล้วแม่งโคตรเก่งแล้วแต่มุมความรักอ่ะมันก็ยังใส่ใจแล้วก็ผมไม่รู้หรอกว่ารักครั้งนี้มันจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่แค่รู้สึกว่าเจสันมันดูแลคุณได้ดีและคิดว่าก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่แบบเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไปจัดกันไม่ได้แต่จากที่ฟังมาน้องดูเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายแต่น้อยจุดเริ่มต้นเข้าใจกันนะจบละหลังจากนี้มันจะยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติไปอ่ะแต่อย่างน้อย mindset โอเคอ่ะจูนกันในเรื่องของมุมการทำงานในมุมของแต่ละคนที่มีแฟนคลับผมว่าจูนกัน2เรื่องนี้ได้ดีแล้วอ่ะหลังจากนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะพี่อาร์ตเนาะก็ขอให้ความรักยาวนานที่สุดเลยนะฮะขอให้สำเร็จรุ่งขอให้นั่นแหละฮะอยากเห็นแต่ขอไม่พูดว่าอยากเห็นอะไรอยากเห็นความสำเร็จทุกอย่างของทั้งคู่แล้วกันเราจะไม่พูดแล้วกันหรือความรักนะครับดีงามมากๆคือต้องบอกว่าน้องใบเฟิร์นมันตอบครบคำถามไปเลยเว้ยในทุกๆอย่างครับยกอย่างนะส่งกำลังใจยังไงให้กันบ้างเวลาอยู่รักต่างแดนมันตอบไปในเวิร์สไปหมดแล้วข้อดีข้อเสียของการเป็นนักกีฬา e-sport คือมันตอบไปแล้วว่าไม่มีเว้ยคือมันไม่เกี่ยวกับนักกีฬา e-sport หรอกต่อให้มึงจะอยู่อาชีพอะไรก็ตามอยู่ต่างแดนกันนะมันก็ต้องจูนเรื่องนี้ให้ติดธุรกิจคุณก็งานเยอะเหมือนกัใช่ทุกมุมนะพี่อาร์ตประชุมกันทีดึกๆอย่างเงี้ยต่อให้วันนี้คุณไม่ได้เป็นแฟนนักกีฬาบอกคุณเป็นผู้บริหารที่คุณต้องเป็นสตาร์ทอัพคุณต้องโหมการทำงานเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับคุณจะดูแลคนที่รักยังไงคุณจะโปรเทคคนที่รักยังไงคุณไม่มีเวลาแค่โปรเทคหรือการใส่ใจแค่ครั้งเดียวมันก็มีความสำคัญมากๆแล้วอะหรือแม้กระทั่งแบบไม่ว่างจริงๆแต่มีแอะนึงอะมันต้องมีแอะนึงผมเจอมากับตัวพี่อาร์ตครับผมยังไงฮะคิดเองว่าเราดูแลเขาแล้วแต่เราไม่เคยดูแลเลยเราแต่งงานกันผมแต่งงานกันมา13 ปีแล้วเราก็มองว่าเฮ้ยแม่งต้องเข้าใจกันแล้ววิธีการของเราคิดว่าเขาเข้าใจแม่งต้องเข้าใจกันแล้วแต่งงานมานานไม่เคยเข้าใจใช่อันนี้มึงด่ากูเมื่อกี้ไม่ใช่ผมด่าตัวเองด้วยบางทีมันก็มีโมเมนต์ที่แบบเฮ้ยคุณต้องเข้าใจหรือว่าเรื่องเนี้ยแต่ทำไมคุณไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนึกออกว่ามันกลายเป็นว่า
สุดท้ายแล้ว back to basic อ่ะแค่ไม่ได้คุยกันที่คือ หรือบางทีเราคิดว่าเรื่องนี้เราเคยทำไปแล้วเราก็ไม่ทำแล้ว ใช่นั่นแหละ เราคุยกันบ่อยไอ้เหี้ย บางทีไป มันถึงไปในทางเดียวกันเนี่ย อุ้ยหนูเป็นพิธีกรดีกว่า แบบบางทีไปเวียงใส่เขาไป ยื่น เสียงใส่เขา ไมค์ค่ะ ไปงุนหงิดใส่เขาทั้งนั้นนี่มันเป็นเรื่องเล็กอะไรเงี้ยแต่จริงๆแค่ไม่เคยคุยกันมากกว่า อันนี้คือคนที่อยู่กันมา14-13 ปี ก็ถึงได้บอกไงวันนี้มันฟังแล้วรู้สึกเขินไปด้วย เพราะว่าแบบเฮ้ยเจสันแม่งแบบมันลึกเว้ยแล้วมันก็มองเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญพอสมควรเขินไปเลยคือเขินหนึ่งคือเขินแทนเจสันกับไปเฟิร์นเขินที่สองคือเขินตัวเองไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำเลยเจสันเนื้อป่ะแบบมันทำให้ย้อนกลับไปคิดว่าเรื่องเล็กน้อยพวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะเว้ย น้องไมโครมากนะ ไอ้เชี่ยเอาจริงผมไม่ว่างผมแค่สั่งไลน์แมนมาให้แฟนนี่มันก็ สุดยอดแล้ว เนาะอันนี้มึงชมหรือด่าวะ ไอ้เชี่ยมันรู้สึกไม่ค่อยดีตอนมึงพูดเนี่ย ใส่ใจจริงเดี๋ยวว่าช่วยท้ายกับคำถาม ครับ ที่น่ารักนะครับเดี๋ยวมีจากน้องในแชทด้วยมีถามว่า ตอนที่เจสันพูดเปิดตัวบนมาสเตอร์โตรอนโตนี่รู้สึกยังไง หนูไม่ได้ยิน อ้าว หนูได้ยินแค่เกิร์ลเฟนหนูไม่ได้ยินชื่อตัวเอง มันดึกมากแล้วพี่ เข้าใจ หลับไปบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ FC คนนั้นแหละที่หนูบอกว่าเขาเชียร์เป๊ปอะเขาบอกว่าน้องแบบมีชื่อน้องบนเวทีโลกแล้ว หนูอะเลยพิมพ์ไปว่าชื่อเจสัน มันเป็นชื่อเจสันเหรอถามใสเลย ไปถึงชื่อเจสันเหรอเขาบอกไม่ชื่อน้องนั่นแหละไปกอดูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปกอ มึ ดู งใช้ว่าก่อนนะค่อนข้างเก่า วิแก้ว่ะพี่ น้องเจนนี่เมื่อก่อนด้วยนะ กูดีใจว่ายุค 90 กูก็ยังมีคนที่ฟังเพลงเหมือนกูอยู่ แล้วโมเมนต์ที่ไปเบรกคว้าแชมป์วินาทีนั้นได้ดูไหมครับหรือหลับ ร้องไห้เลยพี่ ใช่ไหม เพราะว่าหนูอ่ะเป็นเหมือนแบบพอมันอยู่เบื้องหลังอ่ะพอได้คุยกับเขาอ่ะรู้ว่าเขาเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่มาแบบว่า ครับ ที่แบบเข้าใจว่าพี่ที่หนึ่งของใครไม่รู้ที่สองของเป๊ปอ่ะมันเป็นแบบนั้นมาตลอดเลย ใช่มันโดนคำนี้มาตลอด ใช่แล้วก็เลยแบบแล้วหนูก็ร้องมาตั้งแต่ที่3โตเกียวพี่ก้าอย่างเงี้ยแล้วแบบพอครั้งนี้มันสำเร็จแล้วมันยินดีทั้งกับตัวน้องที่เห็นว่าน้องพยายามขนาดไหนแล้วก็ยินดีกับเปเปอร์เลที่เราว่าเชียร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ เชียร์ตัวผมเองก็อยู่ในโมเมนต์นั้นด้วยเหมือนกัน คือมันก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าเจสันเนี่ยข้างนอกดูโคตรแข็งเลย ดูเป็นคนแข็งแกร่งดูเป็นคนที่แม่งยิงโคตรแม่น แล้วก็สู้สถานการณ์ได้แบบทุกสถานการณ์เพราะเราเห็นแบบตอนกดดัน เราไม่เคยเห็นน้องแกว่งเลยจากเปอร์ฟอร์แมนซ์น้องนะแต่พอน้องร้องไห้อ่ะผมรู้สึกว่าแม่งเนี่ยขนลุกเลยคือวันที่เขาชูแล้วเขาร้องไห้อ่ะ ปลดปล่อย ผมรู้เลยว่าเขามีความอ่อนโยนข้างในเว้ยแล้วเขาแบกอยู่เพียงแต่เขาไม่พูด ใช่ ไอ้เชี่ยมันถึงได้โอ้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไมค์ฟิกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนสนิทที่ต้องไปต่อหรืออะไรก็ตามเมื่อกี้ผมสัมภาษณ์น้องว่าตอนที่เปลี่ยนไมค์ฟิกออกมันจะร้อง ก้มหน้า เฟิร์นมันก้มหน้า น่าจะ แล้วบอกว่าแบบ น่าจะกระทบจิตใจน้องอยู่ เพราะผมเข้าใจความรู้สึกนี้ไงว่าเล่นด้วยกันมานาน ใช่ แล้ววันหนึ่งพอ เปลี่ยน มันจะเป็นจะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย อืม น้องแม่ง ไม่อ ต่ ยา อก พูดถึ แล้ ง วก้มหน้าเลยอะ ไม่อยากพูดถึงเยอะ แต่ก็ยังต่อมา ใช่ ได้ ใช่ ได้ให้เกียรติทุกคนแล้วก็ต่อมาได้ดีเราสัมผัสได้อะเราก็เลยรู้สึกว่าเชื่อวันที่มันร้องไห้นี่แม่งพาผมไปด้วยเลย ผมไปด้วยเลยคือทั้งดีใจทั้งแบบไอ้ที่ดีใจชิบหายแทนแม่งอะ ใช่ดีใจชิบหายจ ดี ริง ใจชิบหายจริงๆผมไม่ใช่คำพูดอะไรนะผมดีใจชิบหายไม่ได้เพราะเรารู้จักเจสันแต่รู้สึกว่าไอ้ที่เราดูน้องมาแต่ทำไมมึงเก่งขนาดนี้วะเราดูแต่ความเก่งไงไอ้ที่แม่งโคตรเก่งเลยแม่งโคตรแข็งแกร่งเลยแต่วันที่มันร้องไห้กลับทำให้ผมรู้สึกดีกว่าเดิมอะรู้สึกดีว่าไอ้เหี้ยมันแบกมาเยอะจริงๆว่ะ มันปลดล็อกแล้ว แทนที่เราเห็นคาแรคเตอร์มันเนาะมันจะต้องมาฉูแบบเท่ๆ แต่ห ไม่ นูคิด ไอ้ แล้ว เหี้ย ว่า แม่งร้องมาเลย หนูคิดแล้วว่าร้องชัว น้ำตา ร์ แห่งความแบบสำเร็จจริงๆนะครับซึ่งเมื่อกี้น้องก็ตอบเราได้ชัดเจนนะว่าในวันที่ขึ้นชิงชนะเลิศแล้วอะมั่นใจแล้วว่าชนะ มันเลยเล่นด้วยความที่ไม่ได้กดดันว่ากูจะแชมป์ไหมวะกูจะแพ้ไหมวะแต่น้องอะรู้สึกตั้งแต่เข้าชิงเลยว่ากูแชมป์ละแม่งเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ โอเค อยากให้น้องใบเฟิร์นฝากถึงน้องๆที่กำลังจะมีความรักหรือเป็นแฟนคลับใบเฟิร์นละกันว่าแบบเราจะแนะนำคนที่จะมีความรักยังไง หนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองแบบ ถูกไหม ดี ดีไหม แบบ เอาสไตล์ตัวเองครับ ดีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตมามากพอที่จะแนะนำเรื่องนี้หรือเปล่าอะไร เอา เงี้ ความ ย ที่ แต่ เห็น ก็ ส่วนตัวเรา แค่รู้สึกว่าความรักก็คือความสบายใจนั่นแหละค่ะแบบทุกคนต่างพ่อต่างแม่มาแบบนิสัยมันก็ไม่เหมือนกันหน้าที่การทำงานหรือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบมันไม่เหมือนกันแบบในมุมมองของเราอาจจะมองว่าเขาอาจจะแบบแบกไม่ได้เยอะเท่าเราไม่ได้เหนื่อยเท่าเราอะไรเงี้ยทุกคนมีความเหนื่อยเป็นแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราแค่แบบถ้ามันจะมีความรักสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยควรจะแบบ
เป็นความรักที่แบบให้ความสบายใจกันเติมพลังให้กันให้พลังบวกกันมากกว่าแบบอย่าแบบเอาความท็อกซิกเข้ามาแบบใส่กันอะไรอย่างเลย โอเคมีคำถามจะทำบ้างไหมเนี่ย ขอบคุณมากเลย โอเคได้ มันเป็นเวิร์สหรือประโยคที่สะท้อนถึงตัวผมด้วยนะเรื่องนี้ อุ๊ย แบบอย่าไปคิดว่าเขาไม่ได้เหนื่อยเท่าที่เราเหนื่อย ใช่มันเอาจริงฮะมันสะท้อนถึงเราที่นั่งอยู่2คนเลย จริงๆเราที่เราชอบทำรายการพวกเนี้ยบางทีตัวแขกรับเชิญอาจจะอายุน้อยกว่าเรานะครับ แต่บางทีมันไม่เกี่ยว มุมมองเขา ใช่บางทีมันทำให้เราฉุกคิด มุมเจสันวันนี้มุมน้องใบเฟิร์นวันนี้มันทำให้เราฉุกคิดแล้ว ครับ ผมเชื่อว่าเทปนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชม ถ้าเกิดโอเคยังอาจจะมีมุมมองความรักที่โอเคใบเฟิร์นพูดดีฮะ ครับ มุมมองความรักของผมหรือใบเฟิร์นหรืออาจจะไม่ได้ถูกต้องเสมอไป ใช่ แต่อะไรที่ดีหรือทำให้คุณฉุกคิดว่าเรายังดูคนรักได้ไม่ดีพอ หรือเราคิดแบบที่ผมกับอาร์ตชอบวนแล้วก็คิดอยู่ช่วงทำงานหนักก็คืออเขาต้องเข้าใจเราสิคบกันมาตั้งนานแล้วอ่ะทำไมไม่เข้าใจกูอีกวะเพื่อนกูยังเข้าใจกูเลย อืม ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เราต้องเข้าใจเขาก่อน ไออาร์ตเนี่ยใช้ไม่ได้ ครับผมโอเค โอเค ครับผม พี่อาร์ตจะขอกันดีกว่า เดี๋ยวจะมี จะไม่รบกวนใบเฟิร์นเพราะเดี๋ยวเจสันต้องไปสตรีมต่อกับเควิน ใช่ เดี๋ยวไปติดตามที่สตรีมส่วนตัวเขา ขอ ได้ บคุณน้องใบเฟิร์นด้วยนะค ขอ รั บบ คุณ จะติด มา ตาม ก ตล ค่ะ อดไปนะครับ ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะครับ เบ๊เราจะสู้กับแมนยูไปด้วยกันนะลูกซีซั่นเนี้ย ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องได้เอโมโม่มาก่อนเชื่อพี่ ทำไมเราได้แค่หนึ่งตอนนี้ เอาอะไรมันได้อีกเชื่อพี่เถอะตอนนี้มันจะขายฮอยลุนขายซานโชแล้วไว้ลุ้นไปด้วยกัน ให้ใครนะ อินเตอร์ฮอยลุนน่ะ ไม่ ซานโชไปยูเว่ ไม่ลดค่าเหนื่อยนะ ให้มันไปเถ อ๋ อะ อ พี่เชื่อข่าว ไม่หมาย ทุกข่ ถึงว่าซานโชอ่ะไม่ยอมลดค่าเหนื่อยนะ กูก็งงกับมัน ขาจะ ตรงนี้เหมือนกัน ว่ามันจะเอาชีวิตมันหรือมันจะเอาเงินตอนนี้พี่อาร์ตว่าไปตอนท้าย อ่ะนะครับผมสำหรับคนที่ส่ง10เจมมานะเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มแจกนะครับ รางวัลแรกนะฮะขอเป็นหมวกก่อน หมวกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะตรงนี้นะครับ แป๊บนึงฮะก่อนแจกนะไอ้บูมบุรพานะสู้ๆนะท้ายตารางเป็นที่อะไรทำไมท้ายตารางไม่มีจิตใจไงทีมมึงคิดว่าอยู่ที่หนึ่งตลอดยังไงมึงเชียร์ทีมอะไรพูดมาดิล้อเล่นนะบูมแต่ได้ด่าแล้ว ขอบคุณ10เจมจากทุกท่านด้วยนะครับ ชิ้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมีจอขึ้นไหมครับหมวก แต่เราก็ท้ายตารางจริงนะ ก็ใช่ เจ๊ดำเคยพูดว่าแย่กว่านี้ก็ตกชั้นแล้วคงไม่มีแย่กว่านี้แล้วล่ะ มันถูกต้องแล้วพี่ ถ้าฤดูกาลได้แย่กว่านี้ก็ตกชั้น พี่เชียร์ในยูเซอร์ ก็ต้องตกชั้นไปเลยนะครับ อ่ะว่ากันไปบวกแม พี่ น เชีย ยู ร์ทีมอะไรนะ แล้ว คะ เล่นแล้ว บวกแมนยู ไม่เอาครับแรงมากเอาหน่อยไม่เอาหมวก เอาว่าใครได้ไปแล้วสละสิทธิ์ก็บอกนะครับผมตรงนี้ หนูรออยู่นะ เดี๋ยวรอนะครับสำหรับคนที่ส่ง ได้ไหมน้องมุกได้ยัง รางวัลแรกคือหมวกนะครับรางวัลที่2คือผ้าพันคอและรางวัลใหญ่วันนี้รางวัลสุดท้ายก็คือจอจากทาง LC Gaming นะครับเป็นจอ165 เฮิร์ตซ์นะ 180 สคริปต์เขียน165กูเชื่อใคร 180 เฮิร์ตซ์ท่านผู้ชม เทค2พี่อาร์ตเทค2เข้าไป 180 เฮิร์ตซ์ ครับ นะฮะกูอยากเห็นกล่องมากเลยนะพี่ 180 ครับพี่อาร์ตผมเช็คมาแล้ว โอเค ได้ไหมไป มารางวัลแรกหมวกฮะ ไปเลย เป็นของคุณลาสโลไนท์นั่นเองนะฮะโอ้โหยินดีด้วยยินดีด้วย อันนี้เชียร์อะไรวะกูอยากจะรู้เลยตัวเนี้ย รางวัลที่2ครับผ้าพันคอ ที่ไม่รู้จะพันตอนไหน บริพันธ์ตอนไหนขอให้มาที่อังกฤษนะฮะ ครับ รางวัลที่2ฮะคุณฟรองชินะฮะคุณฟรองชิยินดีด้วยนะครับและรางวัลสุดท้ายฮะจอ ALC ที่เราเปิดใช้งานอยู่ด้วยนะครับผมตอนนี้นะเป็นมอนิเตอร์ของเรานะครับเกมมิ่งมอนิเตอร์นะฮะจากทาง ALC ขอบคุณ ALC ด้วยขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับไปฮะจอดับนะฮะอ๋อเฮ้ยคุณจุคมิเหรอฮะคุณต้องอ่านยังไงเนี่ยอย่างงี้ เอาเป็นว่าตามนี้ดิ ตามนี้เลยคุณจุคมิ13นะครับผมยินดีด้วยครับขอบคุณทาง LC Gaming ด้วยนะครับที่ส่งมอบจอมาให้เรานะฮะ ครับ ฝากติดตามคุณน้องใบเฟิร์นด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการห้องวีของเราในทุกครั้งที่จะมีนะครับผมมีเมื่อไหร่ก็ติดตามกันได้นะครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวน้องใบเฟิร์นก่อนจะจากกันไปฝากช่องทางน้องใบเฟิร์นไว้หน่อยครับ ทุกช่องทางเลย ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ IG ใบเฟิร์น NTC ค่ะ แล้วก็ ครับ TikTok ใบเฟิร์นแมนยู Facebook ใบเฟิร์นนัทชาค่ะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเชิญน้องใบเฟิร์นมาคุยโม้ดีกว่าอยากรู้ประวัติ เดี๋ยวเล่นเธออีกสักครั้งหนึงเดี๋ยวรอให้น้อง ได้ เจสันเจสันได้กลับไปก่อน มาอย่างนั้นวันนี้ขอบคุณน้องใบเฟิร์นมากนะค ขอบคุณ รั ครับ ขอบคุณค่ะ โอเคท่านผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับห้องวีวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ ครับ